ดับภัยตุลุงมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่นามมงคลครับนามมงคลปัดเคราะห์เนาะสะเดาะเคราะห์ต่อจะตาดับพิษดับภัยสัตว์ตู้อีแม่ฟังวิทยุพ่องก็โอ้นี่สองคนพี่น้องนี่ตุลุงโอ้หลวงปู่มาเนี่ยยังกราบเมตตาหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินมาจากเวียงป่าเป้าตุลุงว่ามาเนี่ยยังถ้าหลวงปู่บอกมาก็ง่อมหาถ้าเพิ่นมาถามว่ามาอย่างโอ้มาแล้วโยมแม่จิรพันธ์โมปอแม่สีดาคนงามติดตามลำตัวหลวงปู่มาเนอะอีแม่ไปลืมจดชื่อให้เขานะเดี๋ยวขอถามแม่เลี้ยงคนงามๆชื่ออย่างเขาหมูนะถวายความเคารพเมตตาหลวงปู่ครับอามิตาพูดฮะสาธุกราบนิมนต์หลวงปู่เนอะครูบาอาจารย์หลวงพ่อเนอะพระเถระมหาเถระนี่หลวงปู่มีแล้วมาแล้วพี่น้องเวียงป่าเป่าบุกถึงตีบุกถึงตีสาธุตัวลงนั่งบ่มอยู่ฮะนี่แม่หันหน้าน้องเบาถึงไรยกไม้สวะไม้อย่างเดียวเอาเขียนไปเนอะโยมแม่ลูกยังใหม่มาหน่อยแม่เนาะปักใครนี่กะฮะปังแฟนกะฮะป้ากันที่วันอันจำได้แล้วเสื้อขาวกับเสื้อแดงมันเหมือนกันฮะนักกะอันหาอีแม่ไปเลี้ยงขนมเส้นอยู่นั่นน่ะตุ้ลุงแดงก็มาหรือยังโอ้เจ้าโอ้สาธุเจ้าอีแม่ขนมเส้นวันนั้นอร่อยอีแม่ทำขายกะปกติเลยโอ้แต่วันนั้นนี่เอาไปตั้งโต๊ะครูบาอาจารย์ฉันทุกรูปเลยนั่นกะแล้วก็อันเหลือนี่2 อันเขาว่ากระเดียวจะต่อโหกระเดียวมับไปพุ่นละบ่เอียบอกม่วนเนาะแม่เนาะมันถ้าเปิ่นกินเหลือนี่บ่ม่วนนะถ้ามันคนกินแบบปอได้โอ้เขาถ่าดีอร่อยปอวันนั้นเยอะเนอะขอบคุณโยมแม่นะมาแล้วเนอะพี่น้องวัดพระสิงห์โยมแม่โอ้สาธุโยมแม่ครูธัญญามาแล้วจองไว้แล้วเนอะแม่เนอะจองไว้ตั้งหน้านี่เนอะตั้งหน้านี่แม่ล็อกกลางนี่เนอะล็อกกลางฮะเลยแม่พอเลยนับเสาไปเลยวางที่วางที่ซีแม่นั่งตรงหน้านี่มันจะได้หันจ้ะเต้นทางปุ่นเนอะเต้นหลังหน้าหลังหันแม่แม่นั่งตรงนี้ตั้งหลังงั้นถังน้ำเนี่ยมันจะได้หันนี่ใช่เจ้าแม่จองไว้ให้เราเขียนชื่อติดแล้วแม่สาธุท่านอาจารย์ใหญ่ถวายความเคารพครับเอาพี่น้องวัดพระสิงห์เดี๋ยวจะโตยไปเนอะจะไปเชียงใหม่มีรถไปสาธุอีแม่สาธุเนอะบุญทักษะบุญทักโอ้ได้กะถ่ายนักก็ได้นะถ่ายนักก็ได้ถ่ายด้วยอาจารย์ด้วยกะฮะสาธุแม่ได้เจ้าสาธุเนอะศรัทธาทยอยกันเข้ามาเนอะจกขี้ข้างกันขยนโมขึ้นสีขาวอันเต้นตีนั่งของงั้นศรัทธาญาติโยมเนอะจะตั้งปุ้นอันนี้เดี๋ยวจะเป็นเจ้าภาพเพื่อนเนาะของเขาจะเป็นเต้นอันแหมหลังเนอะเก้าอี้สีขาวทั้งปุ้นเนาะแต่ตอนนี้นั่งพักผ่อนได้ก็เดี๋ยวเขาก็ไปตั้งปุ้นถ้าว่าอยากจะนั่งประจำก็เลือกตีเหมาะเนอะเอาพอพิธีเพื่อนใดนะเอาพอพิธีเปิดได้เลือกนั่งตั้งหน้าก่อนแม่เดี๋ยวเขามานักเนี่ยเขาไม่ได้นั่งหน้าล่ะจะเนอะเลือกนั่งตั้งหน้าล็อกกลางเนี่ยจะหันเปิดทำพิธีนะนะเอาละเนาะศรัทธาญาติโยมเนอะกำหนดการตอนนี้ศรัทธาสาธุชนญาติโยมเดินทางมาแล้วก็
หาที่นั่งเน้อพี่น้องตังหลายที่หลายต่างอันพ่อหลวงจรันไม่หนีแบงค์บ่มีแล้ววะ จะเยอะจะได้ดีเนี่ยลงชื่อเขียนชื่อโดยพี่เอาพระจะร่วมรำบุญเนอะสร้างพุทธมณฑลเริ่มตั้งแต่ห้องน้ำห้องสุขาสิ่งที่ปลดทุกข์มาตอนนี้นะโยมนะเนี่ยเอาใส่หีบตัวเอาหีบมาก็ได้เนาะเจิญนะเจ้าเนอะเอาสมุดไปสัก2 เล่มแม่เอาสมุดไผ่มีปิดบ้างยืมปิดกันดูพี่แม่จะมาหอมแล้ว ปิดนี่มันเป็นภาษาเมืองเอาได้ๆเจิญนะเจ้าเนอะสตาตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เดินทางมาถึงนะครับเนอะเอามาเลยสถานนักศีลนักบุญสาธุชนแต่กี้พี่น้องทางเวียงป่าเป้าแม่จิรพันธ์เขาแม่ศรีดาแม่ชีมาแล้วหลวงปู่ดอยหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินท่านพระมหาเสาแก้วเอาละเด็กละอ่อนมาโดยพุทธจะให้สวดมนต์ยุวชนเนอะเอามาเลยแม่เขาเอาแล้วตอนนี้ผู้ใหญ่ใจบุญในทุนใจดีเดินทางมาแล้วจะร่วมทำบุญมาทางไปเขาจะได้กึดได้สร้างหนึ่งเดียวในจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็เขาจะมีการทำพิธีในการวางศิลาฤกษ์กำหนดการนั้นนะฮะบางต่างงานคณะสงฆ์เฮาก็ซึ่งก็จะมีพิธีกรรมพิธีการตั้งแต่เวลาเด้อก็บอกกำหนดการยำกรรมพี่น้องเวียงทองมาแล้วเนาะพี่น้องเวียงทองอยู่ใกล้อยู่หิมกันเนาะแล้วก็ซึ่งกำหนดการนั้นก็เวลา 15:00 น.พระสงฆ์ข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็พุทธศาสนิกชนเดินทางมาพร้อมกันณสถานที่ประกอบพิธีเวลา 15หรือว่าบ่าย 3 โมงครึ่งคณะสงฆ์ทรงสมณศักดิ์นะคณะสงฆ์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จดหันได้รับอาราธนาและก็พระสังฆาธิการทุกระดับตลอดจนคณะเจ้าภาพข้าราชการศรัทธาประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่เดินทางมาถึงสถานที่พิธีเพื่อจะเตรียมถวายการต้อนรับในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมโมลีนะฮะกรรมการมหาเถรสมาคมรักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่โหนเหนือพระเดชพระคุณมาถึงเพิ่นก็จะได้ถึงสถานที่แล้วก็พักที่รับรองต่อจากนั้นก็ได้เวลาก็จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็จุดธูปเทียนหน้าโต๊ะหมู่ถ่ายรูปพระเดชพระคุณก็จะได้ได้จุดธูปเทียนจุดธูปเนาะบอกเอาเดี๋ยวจะประกาศเนอะเดี๋ยวจะประกาศเนาะเดี๋ยวรอสักคำต่อจากนั้นนะก็เขาจะเริ่มประกอบพิธีกันไปนะฮะก็ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเนอะศรัทธาสายบุญต่างๆได้เดินทางมาถึงนี้พ่อเลี้ยงทองใบเนอะพ่อเลี้ยงทองใบเปรมประชาบริษัทเปรมประชาคอนลักชั่นนะคอนเลชั่นจำกัดเนาะอันนี้ก็บ้านบ่อสร้างสันกำแพงมู่เนาะบ่อสร้างสันกำแพงเพิ่นมาร่วมทำบุญสร้างพุทธมณฑลจำนวนปัจจัย 5,000 บาทเด้อสาธุสาธุเด้อก็ได้ร่วมบุญกุศลมาจดลายหมายชื่อนะโยมเนาะก็ยังมีเพิ่มเติมพระป่าสร้างพุทธมณฑลป่ะหอมพระป่านี่ได้เนาะจดชื่อได้ไหมก็ตะกี้ก็มีปนานรัดเนอะปนานรัดบุญเรืองมาจากเมืองป้าวร่วมทำบุญสร้างพุทธมณฑลจำนวนแต่100 บาทพ่อประพันธ์ปอดมพุทธวงศ์เจ้าของคลื่นบ้านทุ่งเรดิโอแม่เทียมจันทร์แม่เทียมวันนอนแล้วก็แม่จันทร์เดินใสแม่เดือนเพ็ญเข้ามาแล้วแล้วก็
พ่อประพันธ์นิวรัตน์ก็ร่วมทำบุญแบบ100 บาทแม่ลำจวนปูจานร่วมบริจาคปัจจัยอีก100 บารมี100 บาทนั่นเอง เมป้อมมิตรแม่อาลีนะใจปะอำเภอพร้าวร่วมทำบุญมาแต่150 บาทแม่ฟองจันทร์แม่ฟองจันทร์นวลดีเมืองป้าวก็เนอะ200 บาทนายชูศักดิ์บัวลอยนี่ก็มาจากเมืองป้าวมากับเซโตบนนี่เนาะแต่100 บาทนายสราวุธและก็นายเอกพงศ์ร่วมทำบุญจำนวนแถม100 บาทถวายทานไว้ภายภาคหน้าแล้วก็มีนายแดงนางศรีนวลปัญญาร่วมสร้างห้องน้ำที่ปลดทุกข์แถม100 บาทนางนิลมนเหลืองกอบกิจก็เนี่ยเนาะเหลืองกอบกิจร่วมทำบุญสร้างบารมีมาแถม200 บาทนึงแม่นางตาจันบ้านวังทานทองร่วมทำบุญมาแถม100 บาทเนาะดาราชัยโยพร้อมครอบครัวแถม200 บาทครอบครัวของบ้านในฝันอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญมาแถมบทต่อจากนั้นก็มีแม่พันทองแม่พันทองนี้ก็อยู่ปุ้นดอยสะเก็ดเนี่ยจำนวนแต่100 บาทแม่จะเขียนชื่อก่อนเนาะตอนนี้ครูบาอาจารย์ได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาถึงนะครับเนาะโดยท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอโดยหล่อได้ถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์ทุลุงเอาได้เจิญนะเจ้าโยมจะร่วมกินร่วมทานก็เจิญทางเพะแต่ขณะนี้ก็ทางแม่จันเดินใส่เขาเนาะร่วมกินร่วมทานปักต้นกับตาดีอันนี้เดี๋ยวถอดอันนี้มีไหนคณะกรรมการนะไม่หนีแบงค์มามีดำแล้วเนี่ยอันเฮาต้องเอามาเสริมนะเพื่อจะปักยอดดีๆนะหรือมันก็มีโต๊ะบริจาคเอาไปตู้บริจาคไว้สาหลวงพ่อตอนนี้ในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสาธุกิจจานันท์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจ้าวาดวัดประทัดเจ้าดอยน้อยได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาถึงแล้วนะครับเอามาตอนนี้โยมสำหรับญาติโยมพี่น้องเฮาทั่วไปเต็นท์ต่างปุนอาจจะเป็นที่รองรับที่นั่งเฮานะทางนี้เนี่ยสงวนที่ไว้ให้พระสงฆ์นะครับเต็นท์อันนี้สงวนที่ไว้พระสงฆ์โดยนั่งไว้ก่อนแม่เป็นอย่างนั่งไว้ก่อนแต่ว่าเขาจะนั่งถาวรนี่เต็นท์ต่างปุนนะมาเลยเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเจิญเจ้าเนาะตอนนี้เต็นท์บนเดี๋ยวไปเอาอันตู้บริจาคกันเดี๋ยวเขียนชื่อก่อนมาจดชื่อแม่จันเดินสายหอม1,000 บาท แม่เดือนเพ็ญเอาเน็บเลยเน็บซ้อนกันเลยได้นะเขียนชื่อแล้วเน็บด้วยกันก่อนเดี๋ยวรอหีบแบงก์ก่อนตู้บริจาคเชิญกันได้นะโยมตั้งท่านพระครูปลัดทินวัฒน์อาจารย์ฟลุกวัดยางกวงอาจารย์ก็ตั้งเจตนาไว้ว่าจะเป็นเก้าเป็นกันในการสร้างห้องน้ำโดยกันนะโยมจากนั้นก็มาร่วมบริจาคให้หอมกันทางเพศเนาะแจ้งความประสงค์จำนงหมายขณะนี้เจ้าภาพใหญ่ของเขาก็เดินทางมาถึงก็จะถ่ายรูปไว้นะก็เชิญได้นะโยมวันนี้ตระกูลกิ่วแก้วไว้สาครับโดยคุณแม่จันฟองคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วพร้อมด้วยเครือญาติทุกท่านแล้วก็ทุกที่ตัวที่เพิ่นจำได้มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันแต่จะร่วมบุญกุศลก็มาทางนี้เนาะก็เดี๋ยวเอาสมุดมาเพิ่มนะพี่นันเวทอดบาง พอจานเขานะถ้าได้สมุด2-3 เล่มว่าฮั่นมันได้รอคิวนะจำนวนใส่น้ำมุมเลยเจ้าอันนี้มีเพิ่มเติม
มีเพิ่มเติมก็นางจันจิลากันทับเป่งบ้านเวียงทองร่วมทำบุญมาแถม100 บาทแม่พันทองเอี่ยมชมพูบ้านดอยสะเก็ดพุ่นเนอร์แถม100 บาทนางสาวสุภาพันธ์สุการละเวียงทองแถม100 บาทเอี่ยมสมบูรณ์นะสุมาเดี๋ยวขอบคุณทุกพี่ด้วยนะเพิ่นบอกนะตุลุงกดตาลายฮะนางสาวแล้วก็แม่ชื่นทิพทงกันเนี่ยเนาะบ้านเวียงทองร่วมทำบุญแถม100 บาทนายพักนางอานงเวียงทองร่วมทำบุญมาแถม100 บาทแม่บัวเขียวก็ร่วมทำบุญบ้านเวียงทองมาแถม100 บาทแม่อัมพรพรหมจันใจบ้านปักตังสามัคคีม่อนฤาษีแถม200 บาทบัวน้ำนะบัวน้ำกุลจากวัดพระสิงห์ร่วมทำบุญมาแถม100 บาทแล้วก็มีนางสังวรเพนอันนี้จดชื่อก่อนเนาะจดชื่อก่อนเป็นพาณิชย์เนาะร่วมทำบุญมาแถมเท่าใดพี่100 บาทเจ้านะก็ขออนุโมทนาวัดพระสิงห์เนอะเอาพี่น้องวัดพระสิงห์มารถตู้กันใหญ่ๆเนอะเสถานั่งได้15 คนกราบเมตตาครูบาอาจารย์ที่เป็นฝ่ายบริการเรื่องน้ำดื่มพระมหาเถระเนอะครูบาอาจารย์โอ้ไปแล้วเนาะดูแลเจิมเนอะลูกพระลูกเนนที่ดูแลเรื่องน้ำเรื่องท่าเนาะช่วยดูแลพระมหาเถระพระเถระที่เปิ้นเข้ามาก็เอาน้ำเอาท่าเนาะไปบริการรับตอนจริงช่วยกันดูช่วยกันพอเนอะบางครั้งประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ก็บ่ได้หันถ่ายรูปล่ะสาธุพอแกถ่ายรูปเพื่อไม่เลี้ยงใหญ่ตั้งวัดพระสิงห์กันแล้วคุณแม่ครู2 ตนแฮมกัม3เด้อนี่ตัวลุงอยู่หน้าหน่อยตัวสูงเหลือเปิ้นศรัทธามากันนักขึ้นเด้อช่วยกันพอจิมสำหรับสถานที่อันติแขกผู้มีเกียรติอีปอยอีแม่ตั้งหลายจะนั่งแบบสบายใจได้คือเต้นแหมหลังหนึ่งเนอะเต้นที่ต่อกองอำนวยการนี่ขอสงวนไว้สำหรับแขกผู้มีเกียรติที่อันจะมาร่วมกับเจ้าภาพเนาะที่เป็นเจ้าภาพของเฮาก็จะอยู่เต้นตั้งหลังเนอะเพื่อความสะดวกถ้าเปิ้นมาเดี๋ยวเขาจะลุกวุ่นวายเห็นป่อผู้ใหญ่ว่าอย่างใดมาหรือยังนักเรียนอีละลูกสาวทั้งหลายนักเรียนลูกมาหาท่านผู้ใหญ่ครับท่านผู้ใหญ่ฟังไปแต่ไหนจ้ะอธิบายให้ลูกเพิ่นฟังกันท่านผู้ใหญ่จรัญนายอำเภอท่านนายอำเภออยู่หั่นแล้วเนาะเสียท่าเอาตามที่นายอำเภอเปิ้นบอกเด้อลุงเด้อจะได้ดูแลเรื่องน้ำเนาะดูแลเรื่องน้ำเอาละวันนี้ลูกสาวลูกเบานักเรียนที่ทางครูบาอาจารย์เปิ้นได้ประสานงานไปทางโรงเรียนเนาะคือมาช่วยดูแลครูบาอาจารย์ดูแลแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานจะได้ดูแลเรื่องน้ำท่าเนอะดูจุดบริการน้ำอยู่ตั้งใดนะพ่อกำนันทาเนาะแม่กำนันอัมพรด้วงมโนพร้อมครอบครัวท่ามาโอหมู่3ตำบล2 แควร่วมทำบุญวางศิลาฤกษ์200 บาทท่านอาจารย์เป็นศาลาเน็บสตังไม่หนีบสตังเหลือแหมนักก็ไม่หนีบสตังเหลือน้อยตู้เอาใส่ตู้ด้วยเนาะถอดใส่ตู้ห้องก็ได้ใส่ตู้สาธุสาธุเจ้าแม่เจ้าม่วนเจ้าวันที่22ก็ยังอีกเจ้าแม่แล้ววันที่22นี่ทำนองธรรมดาทำนองธรรมดาเจ้าสาธุเด้อตะกี้ถึงสังวานเนาะ
ถึงแม่สังวานแสนเรืองพร้อมลูกหลานวัดพระสิงห์ต่อจากนั้นก็คุณโยมนุชลินทะมินเหมยเป็นก็ทะมินเหมย100 บาทแม่ครูธัญญาทองอิ่ม100 บาทคุณโยมอัมพายิ่งเจริญ100 บาทเนอะอนุโมทนาสาธุนะโอ้ลูกบ่าวลูกสาวมาทึดสบายแล้วเนอะตูปิดตูเอาเดี๋ยวจะได้ลูกหลานช่วยดูแลเรื่องน้ำเรื่องท่าเนาะบางครั้งบางทีคนเฒ่าคนแก่เปิดลุกยากนั่งยากเรื่องศรัทธาบางคนลุกไปปิกมามีเก้าอี้หายเห็นแล้ว เพิ่นเลยบักกล้าลุกฉะนั้นนี่ช่วยเอาน้ำเอาท่าไปเสิร์ฟเปิ้นจิมเนาะเอาน้ำเอาท่าไปเสิร์ฟเปิ้นตอนนี้ศรัทธาญาติโยมเริ่มทยอยมากันนักกันหลายแล้วเนาะทำความเข้าใจว่าสำหรับสถานที่ที่เขาจะเข้าไปนั่งเก้าอี้ที่เปิดเตรียมไว้เนื้อศรัทธาสำหรับแขกผู้มีเกียรติศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเป็นเต็นท์อีกหลังหนึ่งเนอะติดกันไปเนี่ยเย็นสบายเหมือนกันโล่งสบายเนอะแล้วก็สามารถนั่งตรงหันส่วนของพิธีได้สบายก็หมู่เฮามาก็ไปนั่งตั้งปุ้นได้เลยสำหรับด้านที่ตั้งกองอำนวยการขออนุญาตสงวนไว้สำหรับแขกผู้มีเกียรติผู้รักผู้ใหญ่ที่ได้เรียนเชิญเปิ่นมาร่วมงานในวันนี้เปิ่นเข้ามาจะได้นั่งได้ใจสถานที่ตรงนี้เนอะเจริญปอนโยมแม่มาแล้วขอชื่อจิมเอาชื่อมาก่อนอ่านก่อนมาสาธุคุณโยมน้ำเพชรพรเทพนะทรเทพอุทิศไปหานายชุมทรเทพร่วมบุญพุทธมณฑลเนอะวางศิลาฤกษ์เอาช่วยกันนะช่วยกันพอกำเนาะศรัทธาญาติโยมเปิ้นอยากมาร่วมบุญร่วมกุศลวางศิลาฤกษ์นะเป็นเลิกงามยามดีศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายการก่อสร้างพุทธมณฑลวันนี้เป็นเลิกงามยามดีที่เราได้วางศิลาฤกษ์การสร้างเจดีย์พุทธคยาพุทธคยาอันเป็นสังเวชนียสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นลักมุดลักหมายสถานที่ประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนเป็นเจ้าชายองค์น้อยเนาะประสูติที่หั่นเปิ่นก่อสร้างพุทธคยาครอบทับไว้เพื่อจะให้เป็นจุดที่เป็นเครื่องหมายว่าจุดบ้านเฮาเปิ่นก็ว่ามากไว้หรือว่าปักมุดไว้เนาะคนทั้งหลายก็พอจะไปกราบสังเวชนียสถานไปที่อินเดียก็มักจะไปเริ่มที่พุทธคยาก่อนฉะนั้นการสร้างพุทธมณฑลที่นี่ก็เอาเลิกเอายามแบบนี้เนาะก่อนที่จะมีพระพุทธเจ้าก็ประสูติเป็นเจ้าชายสถานที่ประสูติเปิดปักมุดปักหมายไว้พุทธคือเจดีย์พุทธคยาของเฮาก็สร้างเจดีย์พุทธคยาก่อนต่อจากนั้นก็จะมีสิ่งที่เป็นมังคละเป็นมงคลปูชนียวัตถุต่างๆที่จะสร้างเพื่อจะล้ำลึกถึงเรื่องราวทางพระพุทธศาสนาการประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าในสถานที่อันเป็นมณฑลธรรมมณฑลของพุทธมณฑลที่นี่ของจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปจะมีการประชุมสัมมนาก็จะมาที่นี่มีพิธีทางศาสนาวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาวันอาสาฬหบูชาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเขาก็จะมาจัดกิจกรรมกันที่นี่วันนี้ศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายเขาได้มีประวัติศาสตร์ร่วมกันได้มาทำสิ่งอันเป็นมังคละเป็นมงคลร่วมกันที่พุทธมณฑลแห่งนี้ได้มาวางศิลาฤกษ์พุทธมณฑลแห่งนี้100 ปีตั้งหน้าหมู่เฮาทำได้อยู่พอเขาละแต่ว่าวันนี้เนาะเป็นประวัติศาสตร์ที่เปิดจะบันทึกไว้รูปภาพก็ดีเรื่องราวที่จารึกไว้ก็จะมีเรื่องราวของอีพ่ออีแม่ทั้งหลายอยู่ในการวางศิลาฤกษ์ในวันนี้ตัวเนอะศรัทธาโยมไกลเพชรนางสีพันไคล้มูลบ้านท่าเกวียนก็เกวียนเนาะแม่เนาะท่าเกวียนวันอำเภอสันทรายเชียงใหม่เนอะท่าล้อ เปลี่ยนเป็นเกวียนเห็นละนะเกวียนอันนี้คนตังใดฮะปอดสะอิ่งนี่นะ
มาแล้วอีป่อโอ้ทำบุญวันเกิดดูวันที่15นะแม่โยมแม่สาครพลกลางบ้านหลายแก้ววันนี้วันเกิดอีแม่ขอคืออีแม่อยู่ดีมีสุขอายุมันขวัญยืนเนอะได้ร่วมบุญวันเกิดวางศิลาฤกษ์พุทธมณฑลโดยแม่สาครเป็นตำรวจบ้านของพ่อชายอิงเนอะฝากอีป่อมาเราได้ทำบุญด้วยกันรัชทาอีป่ออีแม่ทั้งหลายครูบาอาจารย์เนอะแผนกต้อนรับช่วยดูแลจิมตอนนี้รถตู้ถ้าจะเข้ามาทางในพี่บ่ได้ก็จอดทางนอกเนาะจอดล้อต่างนั้นไปเนอะครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าศรัทธาญาติโยมมาจากหลายที่หลายแห่งอีแม่ไผ่บ่ได้น้ำบ่เป้ากันเตือนเนอะจังฟ้อนเอาก่อนน้ำเป้าเอาก่อนบ่เอาล่ะน้ำบ่เป้ามีเนอะรถตู้เนอะพี่น้องรถตู้ได้ยินกับบ่ได้ยินบอกว่าเนอะถ้าจอดตรงนี้มันคับแคบท่านสามารถวนลงไปจอดติลานหน้าอาคารหอประชุมตั้งลุ่มเวลาเปิดเซตพิธีแล้วก็วนมาฮับก็ได้เนอะก็ขออย่าอนุญาตว่าห้ามจอดซ้อนกันเนอะเพราะจะมีครูบาอาจารย์แล้วก็แขกผู้มีเกียรติผู้รักผู้ใหญ่เปิ่นจะทยอยเดินทางมาอปพลพี่น้องงานตั้งหน้านี้จะมีไผ่เป่านกหวีดฮื้อมีตำรวจกับอันนะลูกเสือเนาะช่วยพอเจมเนอะบริการเจมมีปัญหาไออย่างจะให้ประกาศบอกได้เลยเนอะปีไอตำรวจบางครั้งบางทีเปิ่นอาจจะจอดซ้อนคันผมจะจอดตรงนี้อีเนาะรถตู้เนอะตั้งหลังเริ่มจะอ้อกันละเนาะถ้าลงแล้วขยับไปด้านหน้าก่อนไปกลับรถด้านหน้าเอาแล้วเอาไปจอดที่ลานตรงหน้าหอประชุมที่หลังคาสีเขียวได้เนอะลานหอประชุมที่อาคารสีเขียวต้องมากันหลายที่หลายแห่งบอกหู้ลูกตังใดมาเนอะอีแม่ตั้งหลายครูต้องการตัวให้ครูนำมาท่านอาจารย์ตุลุงท่านอาจารย์มาต่อกำครับศรัทธาญาติโยมเข้ามาอีแม่ตั้งหลายเนอะเข้าไปตั้งในก่อนเลยเนอะแม่เนอะตั้งอาคารหลังใหญ่ก็ขอบคุณท่านมหาสมชาตินะฮะตอนนี้ขึ้นแห่งแรงศรัทธาพี่น้องขึ้นสีขาวมากันเป็นลำรถตู้โชเฟอร์สารถีคนขับรถตู้ขยับขยายไปนะพ้นจรบเพิ่นว่าจีไปจอดตังปุ้นถ้าเข้าสลามดีมดีติดลมเหมือนกันเด้อทางนี้วันฝนจะตกเต็นท์อะไรนะโยมเด้อพี่น้องบ้านเฮาพอพ้นตัวพวกกำนันทาด้วงมโนพอเนอแผนกต้อนรับคือเปิ้นนั่งตำปุนเนอท่านผู้กองสายยันมาแล้วเจริญพรโอ้สายทานน้ำจิตน้ำใจพี่น้องกำลังหลั่งไหลหลั่งทางกันมาเนาะด้วยแรงจิตแรงใจเพราะเรียกว่าหนึ่งเดียวในจังหวัดเชียงใหม่ก็คือพุทธมณฑลวันนี้ได้รับความเมตตาจากต่างจังหวัดก็มาพี่น้องทางเวียงป่าเป้านะท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงปู่ทองหลวงปู่ดอยเฮาท่านมหาเสาแก้วเอาน้ำมาเลี้ยงเลยเนอะเพราะฉะนั้นก็คณะสัตยาอีแม่เขามาอาจจะห่วมรำบุญมาเบ๊กนะมาถ้ามีซองยื่นซองตอนนี้เนาะแต่ถ้ามีซองจะยื่นซองตอนนี้ก็เดี๋ยวตุลุงจะได้ประกาศรายชื่อและนามบริจาคเพิ่มเติมต่อเติมเสริมต่อพี่น้องมีตังใดอยู่ตังใดมาเนี่ยม่อนห้วยแก้วโอ้พี่น้องบ้านไก่แม่เอื้อยตุ่นตามเชื้อนี่ห่วมตามบุญพี่น้องหลังม่อนห่วมตามบุญมาดับ1 ซองนะฮะแม่ตอนนี้อย่างไรแม่วันเพ็ญเนาะแม่วันเพ็ญเจริญสุขเจริญร่วมตามบุญมาดับ1 ซองนางไลสุกาละเนี่ยพี่น้องร่วมตามบุญม่อนห้วยแก้วห่วมกินห่วมตาลมาเนาะนางอังคณานะยะสุรินนะฮะร่วมทำบุญมาดับ1 ซองไว้สาบารมีธรรมครูบาอาจารย์นะครับ
พี่น้องวัดดงหลวงอาจารย์ท่านพระครูได้นำปลามานะอันนี้แม่อันนี้แม่คำน้อยสายมูลหลังม่อนแม่คำน้อยเนาะแม่ออดคำมูลมันปักกลางเจริญแม่จันกองชัยฝากมาแม่เครือวันชัยนิเวศปักกลางเจริญเนาะร่วมทำบุญมาไว้สาบารมีธรรมครูบาอาจารย์นะครับเด้อนิมนต์ทางในนะครับวัดดงหลวงเพิ่นยกวัดมาเด้อท่านมหาท่านพระครูได้เอาศรัทธามาจัดหลายที่นั่งกันทางพุทธนิยมเนอะแต่ถ้าจะหอมกินหอมตาลมาทางเพะกึดใจได้ค่อยใจเติงตอนนี้หีบบริจาคเข้ามาต้องถามมาไหมนี่แบงค์เอาจอมในหีบเลยพุทธังสตังลงหีบพุทธังสตังลงหีบมันก็จะเป็นนั้นพุทธมนตรไปหมดนะวันนี้นะฮะทางทีมงานของรถเครื่องเสียงแถมตี้นึงนึเพื่อนได้เอาเครื่องเสียงมาช่วยตัวอาจารย์ตะกี้ก็มีเพิ่มเติมแถมเนาะพี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมจะร่วมกินร่วมทานร่วมบริจาคให้หอมสำหรับกำหนดการนั้นก็รอสักกำเนาะศรัทธาวันนี้ซึ่งก็รอครูบาอาจารย์เขาจะได้ถวายการต้อนรับประธานสงฆ์ในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมรักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานครประธานสงฆ์แล้วก็ประธานวางศิลาฤกษ์พระธาตุเจดีย์พุทธคยาจำลองมาจากประเทศอินเดียบุญนิยมนะตอนนี้ญาติโยมเดินทางมาถึงยินดีต้อนรับเนอะบางคนแบบเคยหันเต็นท์อย่างนี้ตุลุงก็กำลังเคยหันได้ร้องโออาลูลาได้เต็นท์ใหญ่แท้ๆนะเอาออกคอนเสิร์ตได้นะนิยมนะมันใหญ่ได้ดูตั้งอยู่เชิญกันได้ตอนนี้เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแม่วางได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาถึงนะครับเนอะแล้วก็รองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะอำเภอสันปัดตองตัวนะครับเนาะสำเมิงได้เดินทางมาถึงนะครับเนาะไว้สาบารมีธรรมนะครับเนอะขยับขยายกันเข้าตั้งในนะแม่เนอะวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์ที่เพิ่นจะเป็นเก้าเป็นกันในการสร้างห้องน้ำห้องสุขาที่จะปลดทุกข์นะได้รับเมตตาจากพระครูปลัดท่านพระครูปลัดทินวัดวัดยางกวงเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสำเมิงได้มีสมณะเมตตามาพร้อมกับท่านพระครูโสพลปริยัติท่านพระเลขารองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ได้เดินทางมาถึงนะครับเนาะแดดมันจะมาเป็นกรรมนะโยมเนาะมาช่วยเขาสร้างบารมีเขาวันนี้หลากหลายเนอะสายทานแต่พี่น้องที่เดินทางมาเนาะพี่น้องบ้านเฮาพอเนอะเก้าอี้มีเป็นตั้งนานนักเรียนนะฮะวันนี้ช่วยกันทำงานหน่อยขอแห้งจากนักเรียนโดยเสิร์ฟน้ำโดยเนาะปีหลายน้องนักวันนี้รวมน้ำจิตน้ำใจรวมเป็นหนึ่งเดียวก็คือพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ปัจจัยว่ากำหนดกล้าที่จังหวัดเชียงใหม่แม้แต่เชียงรายลำปางก็มานะแม่ห้องสอนตัวเอาอีแม่ร่วมระบุญเชิญเจ้าวันนี้พระสงฆ์พิธีนั้นประกอบไปด้วยแม่เมตตาบารมีธรรมจำนวน9รูปนะเดี๋ยวจดนี่ก็ได้หรอในเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7วัด7ยอดพระอารามหลวงพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดท่าตอนพระอารามหลวงแล้วก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนวัดพระธาตุหริพุนชัยวรมหาวิหาร
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหาวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารพระเดชพระคุณพระราชโพธิวรคุณรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวงพระเดชพระคุณพระราชรัชมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดสวนดอกพระอารามหลวงพระเดชพระคุณพระราชวิสุทธิเวทีรองเจ้าคณะภาคเจ็ดแล้วก็เลขานุการผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระธาตุเจ้าศรีจอมทองพระเดชพระคุณพระวิมลมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดศรีโสดาพระอารามหลวงอันนี้พระสงฆ์พิธีในเมตตาบารมีธรรม9 รูปดังที่ตุลุงได้ประกาศถวายรายนามอันนี้ก็มีคุณแม่วันเนาะปิ่นตสมพี่น้องวังขำป้อมเนื้อร่วมบุญมาแต่100 บาทแม่ก็เดียวก็หลังจากที่ชมบารมีที่วังศิลาฤกษ์แล้วก็เอาไปเลือกนั่งดังพุ่นเนอเต็นท์ดังพุ่นเนี่ยเป็นเต็นท์ญาติโยมนะเต็นท์ทางนี้นี่ก็จะเป็นเต็นท์ของครูบาอาจารย์ด้วยทางพระเดชพระคุณอาจารย์ท่านพระครูโสพลปริยัติถ้าว่างเว้นจากทางพุทธนิมนต์ตอนนี้นะครับนิมนต์ตอนนี้นะครับท่านเป็นพิธีกรผู้เก่งเอามาเลยโยมจ้างฟ้อนมาแล้วจะร่วมทำบุญมาเลยนะฮะเอาจดนี่เลยกันละจดนี่เลยซองบะหมี่นะเอาเลยจดชื่อเลยนะจ้างฟ้อนก็จะจดชื่อพี่นันเวทก็ขอสมุดก็เพราะว่าเอาหนังสือพิมพ์มาเฮือบว่าเล่นมาได้เนอะมันไก่วัดนะทุกนะพี่นันเวทมรรคนายกก็เป็นอย่างน้อยแม่ปักเลยมันอยู่ที่ใจนะสาธุโมทนานะโยมเด้อเป็น100 บารมีนะที่มาร่วมกันถวายการต้อนรับในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสถิตสารคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลน้ำดิบก็อยู่หลายปีก็ยังมานะวัดหนองผาขาวสีพลอยคาแคร์ว่าไงสีพลอยคาแคร์เครื่องเสียงเพิ่นเอารถเพิ่นมาโดยขณะนี้อันเดือดใจบ่เดือนี้คือใจนำแสงนะโยมนะไฟฟ้ายังเข้าบ่ถึงเตื้อนะบ่เดือนี้ใจนำแสงนะชั่วโมงถึง4 ลิตรครับประกาศจ้างฟ้อนคณะไหนที่มาแล้วมาแจ้งชื่อนี่กำเนิดมาแจ้งชื่อที่ตุลุงแล้วก็เอาแฮนดี้ไดไปลองที่ดีเจมันจะอ่านหรือบ่อ่านนี่นะจนถ้ามันอ่านสักกรรมก็คือนะฟาวถ้ามาแล้วนะช่างฟ้อนถ้ามาแล้วนะมาแจ้งกนิกรรมที่ท่านพระมหาเสาแก้วจะได้จดไว้เนาะพระครูวิมลธรรมานุศาสตร์เนอะโอ้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ร่วมบุญมาสร้างพระธาตุเจดีย์พุทธคยาจำลอง 5,000 บาทเด้อสาธุอนุโมทนาเนาะแต่กะตังอาจารย์เปิ้นก็บอกว่าถ้าจ้างฟ้อนจะฟ้อนปุ้นเด้อรถเครื่องเสียงนะรถโมบายเครื่องเสียงของสีพลอยประดับยนต์อาจารย์เลิศพันธ์เปิ้นแบบบริการเต็มที่นะอาจารย์เลิศพันธ์เปิ้นบอกว่าถ้าจ้างฟ้อนมาแล้วลานตอนนั้นงามเลยนะฮะลานตอนนั้นอาจารย์จะขยับรถมาอีกสักนิดก็ได้นะอาจารย์นะอาจารย์เลิศพันธ์อันนี้หัวบุญนะสะพานบุญอันยิ่งใหญ่นะจากสันป่าตองคณะจ้างฟ้อนมาแล้ว2 คณะนักเรียนนักเรียนอยากจะได้ซองมาแล้วเนอะนักเรียนอยากจะได้ซองเป่ามาเอาได้แล้วเรียนเชิญเนอะตอนนี้พี่น้องศรัทธาสายบุญต่างๆมาปักยอดปักต้นกันที่นี่ไม้หนีบแบงค์บ่ต้องก็ได้เอาจอมในหีบนี่ได้เนาะตอนนี้ศรัทธานักศิลป์นักบุญจ้างฟ้อนมาหลายคณะจดชื่อเลยเนาะ
โยมชื่อหยังบอกผ่านเลยได้นะโยมอยู่ไหนบันไลบกบงบ้านเฮานี่เองร่วมทำบุญมา100 บาทเจ้าโยมหยังนี่ไล่บกบงก็เขตพื้นที่วัดม่อนฤาษีเหมือนกันเพราะนานอย่างนี้เพราะนานคำเพราะนานอย่างเพราะนานบุญปั่นหอมมาแต่100 บาทเพราะนานบุญปั่นอยู่บ้านใดแม่แต่งโอ้แม่แจ่มเนาะอันนี้แม่แจ่มเพราะนานอย่างก็เพราะนานปั่นเหมือนกันเนาะห่วมเพราะเลินหอมมาแต่100 บาทเจ้าสาธุเนอฮะสุชาติเจริญกิจพร้อมครอบครัวร่วมบุญมาอีก100 บาทจ้ะสาธุแม่หยังฮะแม่พงญาติวงแม่พงญาติวงเนอหอมมาแต่100 บาทเจ้าอีแม่หยังได้แม่แจ่มเนาะพี่น้องแม่แจ่มมาแล้วแม่หยังก็แม่พรพันธ์พร้อมครอบครัวร่วมมาแต่100 บาทเจ้ามาเลยพี่น้องโอ้พ่อนานหลวงก็มาได้หอมบารนอกขอบคุณได้ป่ะนี่พ่อนานอย่างก็พ่อนานวันหอมมาแต่100 บาท4 วันเนาะพ่อนาน4 วันร่วมลงแม่แจ่มกะพี่น้องแม่แจ่มเนาะอันนี้พี่โยมแม่ทัศนีเนาะดอยเงินนี่เองเนาะปักนี่ใส่นี่ก็ได้นักเรียนเขาได้ซองมาเอาเนอะตะกี้ไผ่ถามซองนี่แม่อัมไพพันธ์เนาะทาเที่ยงร่วมทำบุญมาแต่100 บาทโดยเงินเหมือนกันเนาะโดยหล่อเนี่ยนะโอ้อันนี้ผู้ช่วยยุพินนะฮะผู้ช่วยยุพินหอมาแต่100 บาทไร่บวกบงนะมาเลยเจ้าเอามาแม่มาเลขเข้ามา2 มือล้วงกระเป๋า2 เท้าเข้าสู่ต้นคาอันนี้แม่หยังมินเนติยาเนาะโดยเงินอันนี้พ่อนานยังก็พ่อพินิจหอมมาแต่100 บาทเนาะโดยเงินมากันจัดหลายได้พี่น้องแม่แจ่มโดยแม่สีลุนโดยเงินเนาะ50 บาทแม่รัตดาโดยเงินแต่50 บาทรวมเป็น100 บาทเนาะอนุโมทนาเนอเอาปักเลยป่ะแม่หยังนะพี่น้องโดยเงินบุ๊กเดียวเต็มรับรถมากันจัดหลายเชิญนะเจ้าเนอะโอ้อันนี้อาจารย์มาแล้วโมทนาเนอะโยมเนอะขอบคุณสำนักปฏิบัติธรรมดอยหล่อด้วยเนอะสำนักปฏิบัติธรรมอำเภอดอยหล่อโดยท่านอาจารย์ไพฑูรย์มหาลาโภเพิ่นเอาวงตาลกาแฟมาเปิดไว้เนอะไปใครจิบใครกินกาแฟน้ำผึ้งล้ำอย่างเย็นก็มีอย่างร้อนก็มีเนอะหลังปลานี่เนอะโยมเนอะมาเลยขอบคุณท่านอาจารย์พระครูปริยัติรัตนโชตินะอำนวยความสะดวกคือพี่น้องศรัทธาญาติโยมได้ร่วมกีบแบงค์กีบเงินกันร่ำรวยเงินทองนะโยมเนอะเฮงวันพรุ่งนี้ปังเต็มเป้า กินตาลม่วนกินตาลหวานมาตอนนี้นะฝ่ายก็ได้ของดีเนี่ยป้นหลวงจันลันเปิ้นบอกว่าเลขที่ของพุทธมณฑลนี้ตอง9วันนี้ก็วันที่เดือน9ตัวแล้วก็ออก9 ค่ำ9 ค่ำเลยดูตอง9ตัวเจ้าก็9เนาะ มีหลายเบอร์เนอะหลวงพ่อขณะนี้เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแม่ริมได้มีสมณเมตตาเดินทางไหว้ศาลนะครับเด้อป้ออุ้ยแม่อุ้ยฟองกองขันป้อนไลแม่บัวผินใจวงแก้วป้อแก่วัดจากปักตังสามัคคีม่อนฤาษีแบบ100 บาทเจ้าเพราะนานยังเพราะนานปันเนาะป้อผันแม่เกี้ยวเนาะป้อปั่นแม่แก้วปันปีดูปันปีกันนะไม่ใช่ธรรมดาต้าบะโอโจโลมาหอมนี่แบบ1 ซองเนาะโมดนาอันนี้แม่หยังแม่ทองคำกันทาเพ็งร่วมทำบุญมาแต่100 บาทโอ้คณะศรัทธาวัดดงหลวงเนอะ
โดยเมตตาธรรมพระครูสุตตกัลยาณกิจเจ้าคณะตำบลวังผางเจ้าวาดวัดดงหลวงหอมมาแต่ปึ๊กจัดใหญ่เด้อแม่ดารณีเนาะลิ้นถนอมโดยเงินแถม100 บาทเนาะ100 ซาวเนาะลุ่งละพินนะกันทาสีบ้านตาบะโอสงแควร่วมทำบุญมาแต่100 บาทเจ้าเอามาเลยสดาญาโยมไผ่ข้าได้ของดีมาดังเพของฟรีไม่มีในโลกข้าได้โชคลาภมาดังเพปังปังปังเฮงเฮงเฮงวันนี้เป็นวันวางศิลาฤกษ์เลิกงามยามดีวันนี้ท่านมาหาว่าวันเมงก็สดใสวันไตก็มดปอดฮะแม่เล็กแม่ใหญ่ฝาแฝดเบินกันได้กันแฝดสยามแม่อยู่บ้านไหนแม่ริมมาแล้วแม่เล็กแม่ใหญ่จากแม่ริมแฝดสยามมาร่วมบุญอีก100 บาทจากสาธุสาธุแม่พวงทองแม่กองทิพย์เนาะพรทิพย์นะร่วมบุญมาเนี่ยท่านมหาเพิ่นถ่ายรูปไว้แล้วจอมในนี่เนาะแม่เล็กแม่ใหญ่โยมได้ร่วมทำบุญมาก็ขออนุโมทนาเด้อขณะนี้พระมหาเถระผู้ใหญ่ได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาแล้วจัดหลายตนหลายองค์เด้อเจ้าคณะผู้ปกครองนะแล้วก็เจ้าภาพใหญ่นะฮะคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วที่จะเป็นเจ้าภาพใหญ่ในครั้งนี้ท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่ม่านนะฮะพ่อผู้ช่วยนรงค์เพราะว่าเจริญพรไปนั่งทำบุญนะเดี๋ยวนำเพิ่มไปกันนำเพิ่มไปกันนำเพิ่มไปท่านผู้ช่วยที่นั่งเด้อพรเด้อตอนนี้เมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดก็ได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาถึงแล้วนะครับเด้อวัดพระสิงห์นางนุชกุยแก้วศิริมังคลาจารย์เนาะร่วมทำบุญมาแบบ1 ซองในศักดิ์นางปทุมกุยแก้วศิริมังคลาจารย์แบบ1 ซองผู้ช่วยนรงค์กุยแก้วศิริมังคลาจารย์แบบ1 ซองแล้วก็ผู้ช่วยนรงค์กุยแก้วอันนี้เปิ้นตันไว้ไปหาเทวบุตรเทวดาเนแบบ1 ซองนายทวีนางจันใจสิทธิ์พร้อมลูกหลานต้าบะโอนะ100 บาทแล้วก็มีนายเจตลินนะฮะเจตลินอภิญญาใจสิทธิ์ร่วมทำบุญต้าบะโอ1 ซองนางสาวพิจยาพรใจสิทธิ์นะแต่1 ซองมีหั่นเดี๋ยวเอาแล้วก็มีนะฮะแม่แก้วสุรีมณีโตสุริยะคาถาลิเปิ้ลปักตังสามัคคีได้ร่วมทำบุญ100 บาทแล้วก็นางสาวสีเขียวหน่อเมืองปักตังสามัคคีแต่100 บาทแม่ติ๊บทัดทานฮะบ้านดงขี้เหล็กอำเภอบ้านโฮ่งแต่100 บาทเอามาเลยพี่มามีเพิ่มเติมแถมพ่อแก่ปั่นแก้วเนอแม่เราคำกันทวงวังขำป้อมพ่อแก่วัดเฮาร่วมทำบุญมาแถม100 บาทพ่อกองคำแม่บัวแก้วอินทปานวังขำป้อมแถม100 บาทเจ้าแล้วก็มีมาลัยนะครับมาลัยไพศาลวรกิจร่วมทำบุญต้าบะโอตานไปหน้าแถม100 บาทสิงคำทิพวรรณเนอพรหมปัญญาต้าบะโอแถม100 บาทเจ้าเจิญเจ้าแม่มาดาเพ่แม่ปลาลูกเด็กเล็กแดงมาดาเพ่นะร่วมกินร่วมทานสร้าง1 เดียวในจังหวัดเชียงใหม่คือพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่นะตอนนี้พี่น้องศรัทธาเดินทางมาแล้วแม่มาปากกามีกันมั้ยปากกามีไหนขอยืมกันทุลุงยืมต่อเนี่ยกับพ่อหลวงจรัญกันนี้ก็เกียงไว้สักโหลเนอะตอนนี้ก็มีแม่พันนีแก้วใจมาพี่น้องบ้านห้วยทรายทาลีเนอะร่วมทำบุญมาแถม1 ซองนะฮะพ่อนานแม่พ่ออยู่บ้านไหน
ป้าสมหมายเนาะป้าสมหมายบ้านสุภาพจน์เนาะบ้านทกเสือโอ้เจ้าที่ร่วมบุญมา200 บาทจ้ะสาธุสาธุมีเพิ่มเติมนะแม่มุกดาพรหมมาเด้อเชียงใหม่ร่วมทำบุญมาแต่100 บาทโอ้อันนี้คณะของคุณแม่กนกพิชชัยนาเนอะพี่น้องเมืองฝางมาแล้วทุกปีวันใหม่คุณเกษลินสุภาพร้อมครอบครัวร่วมบุญมา 2,000 บาทจ้ะสาธุสาธุอนุโมทนาคุณกนกพิชชัยนาร้านนานาพันธุ์พร้อมครอบครัวห้วยงวนในฝางอีก 1,000 บาทเอาเลยเจ้าแล้วก็มีแม่กัลยาดวงตาห้วยงวนใน100 บาทคุณสิริพรทันทรนะฮะเหมมรัฐกิจร่วมทำบุญมา100 บาทรถตั้งหน้าปันลำผ่านเต็นท์นี่ขอเลยนะขอความร่วมมือกับชลบไม่ไหนห้ามจอดเด้อตั้งหน้านี่นะครับเด้อรถเก่งนี่นะขอความกรุณากรรมเนาะขอขยับขยื่นกรรมเนาะได้เดินรถว่นจะมาแถมพระหลวงจรานว่าขอสงวนที่ทางหน้านี่หน่อยหน้าปันลำผ่านเต็นท์นี่นะครับมีคุณเจริญเกวลินชัยนาห้วยงูใน100 บาทมีแม่บัวพัดผู้ช่วยตำบลโดยหล่อช่วยเคลียร์รถกันนะช่วยเคลียร์รถทางหน้านี่กันเพราะว่าก็เดี๋ยวเขาจะฟ้อนโดยจ้างฟ้อนมาลงชื่อครับลงชื่อแล้วก็เอาเฮนดี้ไดทางด้านนี้ท่านผู้กองสายันว่าเป็นที่นั่งของจ้างฟ้อนโดยนะคนขับรถเดี๋ยวเอาขอบคุณเนี่ยแล้วก็อันมีแม่โบพัดร่วมทำบุญห้วยงูใน100 บาทเนาะแล้วก็มีแม่ราวันนะฮะสุพลห้วยงูใน100 บาทตอนนี้น้ำบาเปล่าเนอะถวายครูบาอาจารย์เนอะเนาะไปแล้วขอบคุณนะครับเนาะเจริญพรจ้ะสาธุโต๊ะปฐมพยาบาลหน่วยพยาบาลโรงพยาบาลโดยหล่อพระหลวงจรัญผู้ช่วยกำลังไปเอาเจริญพรท่านได้เดินทางมาถึงเนาะท่านในอำเภอคุณโยมสุทธิชัยตรีสินสัตย์ท่านรักษาการท่านในอำเภอโดยหล่อเฮาได้เดินทางมาถึงนะฮะเกษลินอินขัดห้วยงูใน100 บาทพ่อสมแม่บุญปันตาเหียงห้วยงูใน100 บาทอัมไพชัยนานะฮะห้วยงูในฝาง100 บาทแล้วก็มีแม่สุกลธามณีขัดห้วยงูใน1 ซองพ่อในสมบุญนางจันหอมอินตะปัญญาห้วยงูในฝางพี่น้องฝางก็มาหลายเนอะ100 บาทคุณโคบายาชิของนอกก้าเนี่ยแล้วก็คุณจันทิพย์นะอินตะปัญญาห้วยงูในจำนวน1 ซองนะตอนนี้ถวายความเคารพต้อนรับในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกท่านเจ้าคณะจังหวัดลำพูนได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาถึงนะครับเนาะแม่เข้าไปนั่งตะบุญนะนั่งพูดเลยโอ้ตุลุงแดงมาแล้วเนี่ยกำผาหมาดำคนเตธรรมพระครูจรทานพิทักษ์พระหลวงผู้ช่วยกำนันดังเต็นปุนผู้ช่วยเฮาไม่ได้โอ้เพราะกำนันเย็นแสงตาล่ามาแล้วเพราะกำนันตำบลยางครามเดี๋ยวเจริญพรนั่งตะบุญเนาะเดี๋ยวพ่อกำนันแล้วก็ผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ไว้สานะครับตอนนี้นะฮะสายทานแห่งน้ำจิตน้ำใจตึงไปในตึงไปนอกภายในก็มีครูบาอาจารย์พระสงฆ์พระมหาเถระผู้ใหญ่เจ้าคณะผู้ปกครองพ่อนานยังพ่อนานเสียมสิริร่วมทำบุญมา100 บาทแม่เพ็ญสิริ
แม่เพ็ญสิรินี่ใจด้วงสิริมังใสด้วงนะสมาเนี่ย200 บาทเนาะอันนี้คุณแม่คุณสมพงษ์เนาะใสด้วงแดมความครอบครัวแดม200 บาทแม่สายคำเสนสิริมังคลาจารย์ร่วมทำบุญมาแดม200 บาทโดยหล่อพ่อเพชรแม่จันสมฟูตันสิริมังคลาจารย์ในร่วมทำบุญสร้างพุทธมณฑลแดม100 บาทเจ้าแล้วก็มีนายทองนางเปลี่ยนนะฮะสิริมังคลาจารย์แดม100 บาทและนายนวลนางแดงสุขถาสิริมังคลาจารย์แดม100 บาทเจ้าประกาศเน้อทางคณะเจ้าหน้าที่พี่น้องผู้นำหมู่บ้านเนาะประหลวงผู้ช่วยเจริญพรไปนั่งตรงหน้าพัดลมหลวงผู้นะที่ประหลวงจรัญได้สงวนที่ไว้เชิญทำบุญเลยนะครับเนาะผู้ช่วยบ้านเฮาเดี๋ยวบอกจี้ต่างให้เพิ่นโดยเนาะขณะนี้ก็มาแล้วทางปกกำนันตำบลยางครามแล้วก็ปกกำนันตำบลสันติสุขก็เดินทางกันมานะครับขอบคุณท่านด้วยเนอะมีเพิ่มเติมนะฮะคุณพัทรพลเนาะคุณพัทรพลหนูคงเจริญลินก็ลิศเนาะพร้อมด้วยครอบครัวร่วมทำบุญมาแถม200 บาทเนอะจดนี้ตอนนี้เราก็รอถวายการต้อนรับประธานสงฆ์อยู่ในระหว่างการเดินทางแล้วก็ครูบาอาจารย์ก็กำลังทยอยกันเอาจ้างฟ้อนมาลงชื่อนี้กันมาหลายคณะแล้วจ้างฟ้อนมาลงชื่อนี้เลยนะมาจากตังใดนี่นะเพลงอย่างนี้นะพูดอาจารย์เลิศพันเตรียมเปิดเครื่องเสียงนะพูดละสีพลอยประดับยนต์เนาะแจ้งที่ท่านมหาเสาแก้วเดี๋ยวปากกามาจดนี่กันโอ้ปากกาเนี่ยดูตะกี้มีโหลเดี๋ยวนี้มีสักเล่มแล้วนะมันติดมือไปนะมันยากมันว่าเพิ่นวัตถุนะขอยืมปากกากำปิดมีก็ปิดดินสอเจ้าเดี๋ยวเลิศพันขยับรถมาดับน้อยได้ก่อนท่านเนี่ยกันเดี๋ยวพอวีรสิทธิ์นะแล้วก็นางเยาวลักษณ์จันแดงนะร่วมทำบุญมาแบบ1-2เอาเลยนะฮะช่างฟ้อนพร้อมแล้วฟ้อนเลยเดี๋ยวมันจะมีเวลานะท้ายสุดมันจะไม่ได้ฟ้อนกันนะเอาตั้งแถวเลยช่างฟ้อนตั้งแถวเลยมาที่คนก่อนมาแจ้งชื่อนี้ก่อนแล้วก็เลิศพันขยับรถมาอีกนิดหนึ่งนะหัวบุญสีพลอยประดับยนต์นายถินนางประภาเนออุ่นจันนำร่วมทำบุญมาแบบ1-2นะวิโรธถนอมศรีร่วมทำบุญแบบ100 บาทแล้วก็มีนี่อ่านแล้วฟอนเล็บนี่จะใช้เวลาน้อยเนอะประมาณ20 นาที ถ้าฟอนเล็บจังหวะเดียวกันฟอนชุดเดียวกันเลยนะฮะฟอนเล็บชุดเดียวกันฟอนร่วมกันเลยเอาละขณะนี้พอเนาะลำโพงเพิ่นมาทางใดเดี๋ยวเพิ่นเขียนอยู่อันนี้เขียนอันนี้กันเดียวก่อตั้งแถวเลยเนอะเพราะว่าใกล้เวลาที่จะอันนี้จ้างฟ้อนอะไรจดเดี๋ยวจดไปมีหลายชุดเนอะวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอโดยหล่อเฮาภาคเจ้าก็ไปฉลองเจ้าคณะตำบลภาคบ่ายก็มางานวางศิลาฤกษ์ทั้งเช้าทั้งบ่ายในกรุณาของท่านสุทธิชัยตรีสินสัตย์กลุ่มดอยสะเก็ดเนอะกลุ่มดอยสะเก็ดเพลง3 ปอยหลวงร้องพอลเนอร์อาจารย์เลิศ
3ปอยหลวงและก็ฟ้อนเล็บจากอำเภอแม่ริมจำนวน11คนอำเภอสันทรายอีก12คนถ้าฟ้อนเล็บชุดเดียวกันฟ้อนพร้อมกันเลยนะตอนนี้3ปอยหลวงตั้งแถวเลยจ้ะนะตั้งใดก่อนตกลงกันเองดู เอาตั้งใดก่อนเอาตั้งหน้าตั้งไหนมันน้อยน่าไอ้น้อยพอเด้อมือจันเทพช่างภาพขยับไปเลยท่านสายันเร็วๆหน่อยเวลาเขามีน้อยนะ3ปอยหลวงเอามิวสิกผมใจด้วยกันผมได้ตั้งแถวด้วยเดี๋ยวตาตึงนงก่อนวะแม่อย่างก็แม่จันเรือนใสแม่จันแม่จันเรือนปะแกวงแฮดดี้ไหลไม่ไหนเขาคนนึกว่าอู้กันแล้วตกลงขออนุญาตดื่มน้ำสกรรมเนอะอีหรอศรัทธาอีปล่อยแม่ต่างหลังเนอะโอ้มาถึงแล้วพี่น้องอันนครพนมก็มาคุณโยมจากนครหลวงพ่ออยู่ข้างในเจอแล้วยังเจอแล้วนะสาธุคุณโยมจากนครพนมอาจารย์สุริวัฒน์อาจารย์ฉัตรวลีเนาะเดินทางมาจากนครพนมเพื่อจะมาร่วมบุญในวันนี้3ปอยหลวงเปิดเลยนะแพทที่ใดกำลังเอาทรงนะเอาถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนอกราบนิมนต์ครับกราบนิมนต์หลวงพ่อเข้าทางในเลยนะครับเนอนะศรัทธาญาติโยมเอาไผจะให้จะหอมร่วมบุญในส่วนของการวางศิลาฤกษ์นะวันนี้โอ้ดีอกดีใจอยากจะร่วมบุญเป็นค่าใช้จ่ายให้กับเปิ้นนะจะหลวงปู่ดอยล่ะหลวงปู่อยู่นี่ละแม่อันนี้ของมาหลวงปู่เจ้าสาธุเนอะหลวงปู่ดอยอยู่นี่แล้วเนอะสาธุเนอะเจ้าแม่จ้าสาธุสาธุเอามาแล้วปอเลี้ยงใหญ่ศาลาเก้านะท่านผู้รักผู้ใหญ่มาแล้วตุลงกินน้ำไข่ใจกินน้ำเด้อศรัทธาตอนนี้ก็ใกล้จะเข้าสู่เวลาเข้าสู่พิธีการทางศาสนาเข้ามาเรื่อยๆแล้วเนาะเรียนให้ศรัทธาญาติโยมได้รับทราบเนอะเอาแฟนได้ไปแล้วยังเอาไปแล้วกันจังฟ้อนเนอะที่ลงรายการจะฟ้อนเพื่อถวายเป็นพุทธปูชาวันนี้คือแขกผู้มีเกียรติครูบาอาจารย์ได้รับชมศิลปะการไร่รำของตั้งเหนือเฮาเนาะเตรียมตัวแล้วก็ส่งแฟนได้ด้วยเนอะส่งไปเรียบร้อยแล้วก็รอฟังถ้าพร้อมแล้วก็บรรเลงได้เลยตอนนี้ศรัทธาญาติโยมพี่น้องหมู่เฮาท่านเจ้าทั้งหลายมาจากหลายที่หลายแห่งเนาะคุณโยมกนกพิชัยนาจากร้านนานาพันธ์อำเภอฝางถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์พระมหาเถระครับกราบนิมนต์ด้านในเนอะครับแฟดได้ยังมาได้กำเตือนนะนั่นคืนเนี่ยก่อนแล้วนะเอาแฟดได้มาก่อนอีแม่หัวหน้าคณะอยู่ไหนนะแฟดได้ส่งเลยยังฮะเปิดอย่างตั้งเพี้ยเปิดตั้งพุ่นกันอันก็เปิดเลยอันมาตั้งหลังเพื่อนแล้วล่ะทุกปีอิดเปิดได้เลยไออิดเปิดไปพูดละตาติงนงตาติงนงเอาเครื่องนี้ได้เครื่องนี้เนี่ยอยู่ติดรถเนี่ยเอาไปให้เปิดเลยเครื่องอยู่ติดรถอีแม่ไปหาเลยไปหาเลยด่วนเนาะคณะศรัทธาบ้านดงหลวงและคณะศรัทธาบ้านดงเหนือดงเหนือดงใต้อย่าง73,700ฮะ7,000กะทั้งหลังนั้นเป็นวงเล็บบ่มันเป็นวงเล็บนะ7,370 บาทเนอะจากตู้อนุโมทนาบุญ7370เนอะอีป่อเอาใส่ในหีบเอาใส่ในหีบไว้เนอะป่อเอาใส่เลยใส่ในหีบไว้
จ้าเดี๋ยวมันจุนี่ก็นี่เอาตึงสองคันนะร่วมกันเลยเนาะเอาจัดแถวทั้งหมดตรงจัดแถวอีแม่วางเลยจ้ะสาธุค่ะมูลรัศดาคุณโยมพัฒนัทพรได้เขาขยับนาได้ละเพราะว่ามันห่มละขยับโต๊ะมานาได้เนอะชนิรังโสพร้อมลูกหลานถวายเป็นพุทธบูชาพิธีวางศิลาฤกษ์พุทธคยาเจียงใหม่บูชาคุณหลวงปู่ทองจำนวน500 บาทอนุโมทนาสาธุเด้อขยับมาแหมน้อยได้ตอนนี้ห่มละศรัทธาเขาก็ขยับมาได้เนอะตอนนี้ใกล้จะเข้าสู่พิธีเต็มทีแล้วนาศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายครูบาอาจารย์พระมหาเถระก็ทยอยมาเกือบจะครบแล้วเนาะตอนนี้ขั้นรายการให้ได้ดูการแสดงการฟ้อนการรำศรัทธาญาติโยมบัดเดียวนี้หาพ่อสาวน้อยยากเนอะพ่อสาวเหลือน้อยไปก่อนศรัทธาจัดแถวเรียบร้อยดนตรีมาตีสำหรับรถลานเด้อเอาละเจ้าภาพเก้าเจ้าศรัทธาเก้านะคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วนะซึ่งเป็นเจ้าภาพที่จะประวารณาตัวมาสร้างเจดีย์พุทธคยาได้เดินทางมาถึงแล้วนะเข้าไปกราบครูบาอาจารย์พระมหาเถระขยับเสียงแหมน้อยให้ชมการฟ้อนการรำไปก่อนเด้อศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเนาะจ้างฟ้อนมาแห่มหลายคณะตอนนี้เป็นจ้างฟ้อนของคณะใดพ่องก็ตัวลุงสาธุโรงเรียนขนาดเล็กเนาะสาธุเนอะอีแม่สาธุบุญจ้ะเดี๋ยวจะก้อยไปเจอกันในรายการสาธุโยมแม่สาธุเนอะตอนนี้เสียงก็จะต้องสนทนาอุจากันต่อไปอันนี้อ่านแล้วมูลศรัทธาคุณชูวินแพรงามเนาะคุณชูวินแพรงามร่วมบุญมาแหม1 ซองเนอะศรัทธาคุณจริยาปรีดานนท์แหม200 บาทศรัทธาคุณกนกวันสนธยานาวินแหม200 บาทศรัทธาแม่เกศรรูปโป่งเชียงดาว100 บาทแม่ครูสมคิดใจวังเชียงดาว100 บาทแม่บัวผันปินตาเชียงดาว100 บาทแม่หลวงนิคมอัมพันธ์เชียงดาว100 บาทนางปราณีแก่นตาคำเชียงดาว100 บาทแม่เสาคำสุวรรณเลิศเชียงดาว100 บาทแม่สุรีจันทร์คำ100 บาทนางสมัยเดือนแก้ว100 บาทอนุโมทนาบุญเนอะศรัทธาญาติโยมเท่าแก่อีป่อยแม่ตั้งหลายสำหรับเต็นท์พิธีนั้นส่วนของครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าและศรัทธาเจ้าภาพตั้งหลายแขกผู้มีเกียรติผู้รักผู้ใหญ่ตั้งหลายจะอยู่ที่เต็นท์ด้านหน้านะเต็นท์ของพิธีวางศิลาฤกษ์ส่วนของศรัทธาอีป่อยแม่นักศีลนักบุญแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายที่มาร่วมบุญในวันนี้ก็จะอยู่ที่เต็นท์อีกหลังหนึ่งเนาะถ้าเขาอยากจะขยับขยายเตียวไปไหนแหมแล้วก็เลือกนั่งที่เต็นท์ตั้งหลังเนาะก็จะได้ถวายความเคารพครูบาอาจารย์ครับกราบเมตตาครับไปตั้งในเลยเนอะครับได้เลขาเจ้าคณะ
ท่านอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเลขาเจ้าคณะอำเภอแม่ออนได้เดินทางมาถึงแล้วอ๋อเรียบร้อยแล้วเนาะเขียนชื่อคือกรรมคณะศรัทธาวัดไหนยัง เจ้าอีแม่อำเภอแม่ออนเอาคณะศรัทธาตึงอำเภอมาด้วยกันนี่หมดเด้อ สาธุอีแม่พระมหาสมชาติเจ้าฮะบ่เหมือนกันเนาะ ตนสาธุเจ้าบุญรักษาเนื้อแม่เนอะกราบถวายความเคารพเมตตาครูบาอาจารย์พระมหาเถระได้เดินทางมากันเรื่อยๆแล้วเนอะตุลุง ตุลุงตะควักใส่กันติ๊กๆกราบถวายเจ้าโยมแม่ตุลุงยองนั่งนี่แม่ตุลุงยองนั่งตั้งหลังเจ้าศรัทธาญาติโยมและท่านสาธุชนคนดีตั้งหลายพี่น้องเฮามาจากทุกสารทิศเนอะพี่น้องต่างอีสานถวายความเคารพครูบาอาจารย์ครับไหว้สาด้วยความเคารพกับนิมนต์ทางในเลยครับท่านอาจารย์ครับกับนิมนต์เข้าไปทางในเลยครับโอ้พี่น้องวัดฝ่ายหินอะไรโตชิบ้า สาธุศรัทธาตอนนี้สำหรับจังก้อนเนอะมากันกี่คณะแจงกรรมแล้วก็ติดต่อประสานงานกับฝ่ายเครื่องเสียงไว้ส่งแฟลชไดรฟ์ไว้เนอะส่งชื่อของคณะศรัทธาที่มาฟ้อนมาลำให้เพื่อนตัวเพื่อนจะได้เอาลงรายการไว้แล้วก็จะแจ้งบอกประกาศไปเนาะครูบาอาจารย์ตอนนี้ก็มากันนักกันหลายแล้วศรัทธาใกล้พิธีเข้ามาเรื่อยๆแล้วตอนนี้พิธีเวลาต่อใดแล้วจะลงไกลแล้วเนาะเดี๋ยวท่านประธานในพิธีครูบาอาจารย์พระมหาเถระเดินทางมาถึงอีกรูปหนึ่งแล้วเนอะศรัทธากราบนิมนต์หลวงพ่อใหญ่ตั้งในเนอะครับกราบนิมนต์หลวงพ่อครับหลวงพ่อท่านพระครูอาทรวิสุทธิคุณเนาะเจ้าคณะอำเภอหางดงได้เมตตามาถึงแล้วเนอะศรัทธาญาติโยมได้เดินทางมาถึงแล้วเนอะศรัทธาอีปล่อยแม่ตั้งหลายครูบาอาจารย์พระมหาเถระเจ้าคณะปกครองในพื้นที่ของอำเภอเชียงใหม่ได้เดินทางมาทยอยเดินทางกราบเมตตาหลวงพ่อครับกราบนิมนต์ทางในเนอะหลวงพ่อกราบนิมนต์เลยครับเดินทางมาถึงกันแล้วเนาะศรัทธาอีปล่อยแม่ตั้งหลายวันนี้ชมรมผู้สูงอายุนะคณะศรัทธาหัววัดต่างๆก็ได้เอาฟ้อนเอารำแบบพื้นเมืองมารำถวายเป็นพุทธปูชาโครงการสร้างพระพุทธมณฑลเชียงใหม่เฉลิมพระเกียรติ72 พรรษาในวันนี้จราจรช่วยกันพอรถกำเนิดตอนนี้จราจรถ้าจะอิดนักแกนอนรถทยอยกันมาเกินปริมาณที่นกหวีดจะเอาอยู่เด้อพี่น้องที่เอารถเอารามาจอดก็ได้เมตตาขยับขยายอย่าให้บันไดขวางรถกันอื่นเนอะก็เดียวตอนเขาออกจะลำบากเนาะเดี๋ยวอีแม่เนอะหัววัดเอาเนี่ยป่ะหัววัดเอาเนี่ยตั้งปุ้นแบบนี้แล้วครับเอาวางนี่ใดป่ะเอารวมกันนี่เลยป่ะ1,000 บาทนายกรัฐดาชัยชนะเทศบาล2 แคว 1,000 บาทสาธุท่านนายกนะวัดปากตางเจริญธรรมเนาะอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนพี่น้องลำพูนก็มาร่วมโดยช่วยกันนะเอาปักตีเนี้ยอีป่ะเดี๋ยวจะได้ปั่นปอนทีเดียวเนาะสาธุเนอะเดี๋ยวจะถวายตอนครูบาอาจารย์เป็นหื้อศีลหื้อปอนกราบในเมตตาครูบาอาจารย์พระมหาเถระนะทยอยกันมาเรื่อยๆเนาะศรัทธาญาติโยมอีป่อยแม่ทั้งหลายพระเดชพระคุณหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดวัดพระธาตุดอยสะเก็ด
ได้เดินทางมาพร้อมคณะพระมหาเถระเนื้อสัทธาหลวงพ่อเจ้าคุณศรีศิลปาจารย์เนาะวัดพระธาตุจอมทองเนาะก็ได้เดินทางมาถึงแล้วเน้อศรัทธาสาธุชนวันนี้พระมหาเถระผู้มีคุณูปการต่อพระศาสนาได้เดินทางมาถึงเป็นมังกละเป็นมงคลสมนานันจะทัศนังการได้หันสมณะสีเหลืองอารามเนาะศรัทธาเป็นครูบาอาจารย์ที่ทรงศีลทรงธรรมเป็นบุญของหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายในโอกาสที่วางศิลาฤกษ์ในวันนี้ศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่ทั้งหลายก็จะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลแล้วก็จะได้มารับศีลรับพรจากครูบาอาจารย์พระมหาเถระเนอะคณะศรัทธาวัดศรีมูลเรืองวัดป่าเดือสารปีได้ร่วมบุญมาแห่มซองนึงนะแล้วก็มูลศรัทธาแม่ปราณีอินแก้ววัดศรีมูลเรืองก็ได้ร่วมบุญมาแห่ม1 ซองศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนก็ทยอยกันมาเรื่อยๆมาให้มาหอมมาปักตนสตังมาปักตนพระป่าด้วยกันเนอะจังฟ้อนก็เพลงยังบ่จบนะกะฮะตั้งหลังพอยังอะไรวะ อันศรัทธาอีพ่ออีแม่เข้าไปนั่งทั้งพุ่นเลยเนอะตังในยังมีที่ว่างเยอะอยู่เข้าไปตังในพุ่นเลยตังในมีที่ว่างเยอะอยู่เนอะเข้าไปตังไหนเดินไปตังหลังพุ่นเลยจ้ะอินดูอีแม่เขานะฟ้อนวันนี้นี่มันปื้นมันบั่นเรียบเนอะจะลำบากหน่อยนึงเนาะปื้นมันบั่นเรียบต่อใดเป็นบาหินบาลุกปุกปักคงจะต้องเจ็บเท้าสักหน่อยดอกใกล้เวลาเข้ามาเด้อครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าพระมหาเถระทยอยกันมาเรื่อยๆเด้อฝ่ายตอนรับปฏิคมตอนรับครูบาอาจารย์ช่วยกันดูแลจิมเด้อพระมหาเถระครูบาอาจารย์มาอีก1 รูปเด้อคุณโยมสุรีจันทร์คำ100 บาทนางสมัยเดือนแก้ว100 บาทป่อสมเปิงกันตีมนแม่ออน100 บาทแม่สำราญมณีมูลแม่ออน100 บาทแม่สายแม่ลำยนกันตีมูลแม่ออน100 บาทป่ออินจันทร์กันตีมูลแม่ออน100 บาทนางกิ่งแก้ววันแม่ออน100 บาทเดี๋ยวก่อนเรามาทบกันรอขึ้นนะขอเสียงปรบมือให้กับคณะช่างฟ้อนอันได้ฟ้อนเฉลิมฉลองสมโภชในพิธีการวางศิลาฤกษ์ในการวางศิลาฤกษ์สร้างเจดีย์พุทธคยาจำลองเป็นปฐมฤกษ์ณพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้ขอบคุณคณะช่างฟ้อนกลุ่มสตรีแม่บ้านได้มาฟ้อนถวายเป็นพุทธบูชาครับและในขณะนี้ในเวลา 14:35 นาทีซึ่งเราจะได้เตรียมความพร้อมเข้าสู่พิธีการนะครับเปลี่ยนแล้วน่าจะถวายเปลี่ยนแล้วนี่เราถวายตอนไหนจะถวายตรงพิธีการตรงตอนที่ถวายใครครับตอนถวายได้ครับหรือว่าตอนที่ไปรับในพระบัญชาทั้งหลายมีไหมมีครับถวายพระยาธรรมแล้วก่อนรับพระบัญชาประเคนเสร็จแล้วชัยประการ
ครับเพื่อจะได้เตรียมพร้อมเข้าสู่พิธีการอีกสักครู่หนึ่งสำหรับในวันนี้ตรงกับเดือนเก้าเหนือออกเก้าค่ำ พระที่รับแต่ตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลนิมนต์ไปรวมตัวที่ข้างบนนะที่นั่งที่จัดไว้เดือนเก้าเหนือออกเก้าค่ำคำว่ามาเป็นวันเสาร์ที่15เดือนมิถุนายนพุทธศักราช2567โดยในกำหนดการนั้นเราจะเริ่มเตรียมเข้าสู่พิธีอย่างเป็นทางการในเวลาบ่าย3ตรงและน้อมเข้าสู่พิธีการในเวลาบ่าย3ครึ่งซึ่งในขณะนี้เหลือเวลาอีกประมาณ30นาทีที่เราจะเตรียมพร้อมซึ่งในวันนี้เป็นวันมหามงคลและเป็นวันอุดมมงคลอันประเสริฐได้มาบังเกิดที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ณอำเภอดอยหล่อเชียงใหม่ในโอกาสบัดนี้นั้นอันดับแรกในเบื้องต้นกล่าวขอกราบนมัสการถวายความเคารพซึ่งพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นต้นเป็นประธานนอบน้อมกราบพระพุทธปฏิมากรพระพุทธรูปอันได้ประดิษฐานตั้งไว้เป็นพระพุทธรูปประธานประจำมณฑลพิธีการของพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ได้อัญเชิญมาประดิษฐานตั้งไว้ในศาลาโดมรับรองอย่างงดงามในการนี้กล่าวถวายความเคารพเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ที่เมตตาอันเป็นพระราชาคณะพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปอันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระธาตุหริพูนชัยวรมหาวิหารหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชโพธิวรคุณด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวงและพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดสวนดอกพระอารามหลวงเชียงใหม่นอกจากนั้นวันนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุศรีจอมตองวรวิหารในนามประธานศิษย์ของหลวงปู่ทองโดยมีคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วแม่จันฟองกิ่วแก้วและคณะจะได้เป็นประธานสายอุบาสกอุบาสิกาฟ้อนชุดที่2พร้อมฟ้อนขันดอกถวายขอเสียงปรบมือแห่งกำหนึ่งนะครับเป็นกำลังใจให้จังฟ้อนครับสถาหาที่นั่งรับรองเลยคณะสงฆ์ที่จะรับตราตั้งที่ปรึกษารับตราตั้งต่างๆนะครับขอให้นิมนต์นั่งที่เก้าอี้รับรองพร้อมกันเลยนะครับที่จะรับตราตั้งวันนี้นิมนต์นั่งพร้อมกันหลังที่อาสงฆ์ใหญ่ครับ
ขอบคุณคณะจังฟ้อนขันดอกหันหลังกลับถ่ายภาพได้เลยนะครับเนอะกระเดียวช่างภาพทั้งสองจะได้บันทึกภาพเพื่อแก่คณะจังฟ้อนที่ได้มาฟ้อนสมโภชในขณะนี้เราได้ร่วมกันถวายการต้อนรับพระมหาเถระพระผู้ใหญ่ได้เมตตามาสู่ที่ในศาลาอาคารพร้อมถ้วนและในขณะนี้นั้นเราจะได้กราบรัตนาพระเดียงสงฆ์อันจะได้เข้านั่งเทียบอาสงฆ์ด้วยความนอบน้อมนะครับอันประกอบด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเจ็ดเจ้าวาดวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระธาตุหริพุนชัยวรมหาวิหารพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชโพธิวรคุณรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชกิติสุนทรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเจ็ดวัดเจดีย์งามพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดสวนดอกพระอารามหลวงพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวิสุทธิเวทีรองเจ้าคณะภาคเจ็ดเลขานุการผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานครพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารและพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระวิมลมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดศรีโสดาพระอารามหลวงนะครับกล่าวกราบพระคณะครับที่จะรับพระบัญชารวมถึงตราตั้งก้าวขอนิมนต์นั่งเทียบอัฐสงฆ์ด้านหลังอัฐสงฆ์ใหญ่นะครับอันมีหลวงพ่อพระครูอดุลธรรมโสภิตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอฝางหลวงพ่อท่านพระครูสังวรธรรมนันท์ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลแม่สูนเมืองฝางท่านพระครูศรีละขันธ์สังวรที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลฮอดเมืองฮอดท่านพระครูอภิวัตรสวัสดิการที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลช่างครึ่งเขตหนึ่งแม่แจ่มท่านพระครูสุคนบุญยากรที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลสันติสุขดอยลอท่านพระครูปิยกิจปีชาเจ้าคณะที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลดอยลอเขตสองท่านพระครูอุดมคุณวัฒน์ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลศรีวิชัยลำพูนและท่านพระครูสถิตสารคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลน้ำดิบวัดหนองผาขาวขอนิมนต์นั่งเทียบอัฐสงฆ์ขณะเวลานี้เลยนะครับเพราะว่ากองงานเลขานุกรรมจะได้จัดเข้านั่งเทียบที่รับรองเพื่อเตรียมรอรับพระบัญชาตราตั้งตามลำดับเลยครับกราบพระคณะด้วยความนอบน้อมครับครับซึ่งในขณะนี้ได้พระเดียงสงฆ์ส่วนของพระราชาคณะพระมหาเถระผู้ใหญ่นั่งเทียบอัฐสงฆ์9รูปนะครับอัฐสงฆ์เก้าอี้รับรองวันนี้ได้ถวายการรับรองพระมหาเถระเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอกองงานเลขานุการพร้อมด้วยเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์นะครับได้ครับในขณะนี้ครับก็นำเรียนถวายพระมหาเถระที่จะเข้ารับพระบัญชาที่ปรึกษาเข้ารับตราตั้งส่วนต่างๆถ้าหากท่านพระคุณท่านเมตตาเดินทางมาถึงแล้วนะครับขอได้ไปแจ้งลงทะเบียนที่กองงานเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เพื่อจะได้นั่งเทียบเก้าอี้หลังอาสสงฆ์ใหญ่จะเตรียมรับพระบัญชาตราตั้งต่างๆอีกประการหนึ่งวันนี้กองงานคณะสงฆ์จังหวัดคณะสงฆ์อำเภอแต่ละอำเภอที่ได้น้อมนำปัจจัยมาถวายร่วมสร้างพุทธมณฑลเชียงใหม่
ร่วมในพิธีการอันสำคัญเราจะรวบรวมปัจจัยทั้งหมดไว้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระสิงห์นะครับดังนั้นถ้าหากว่าทุกรูปแต่ละอำเภอได้เมตตารวบรวมปัจจัยมาถวายขอรวบรวมถวายที่พระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์จะเป็นผู้รวบรวมน้อมนำแจ้งไปตามลำดับนะครับดังนั้นขอนำเรียนถวายทุกรูปครับที่มาจากนิมนต์เข้ามาแล้วครับคณะสงฆ์ที่จะได้นั่งเทียบอาสงฆ์เดี๋ยวเราจะได้รับเถรบัญชาจากหลวงพ่อวัดพระสิงห์ว่าแต่ละรูปถ้ามาถึงแล้วก็นิมนต์ด้านหน้าเลยนะครับที่นั่งเทียบอาสงฆ์ก็เดี๋ยวจะมีท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีด็อกเตอร์จะมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวิมลมุนีแห่งรูปหนึ่งนะครับครับวันนี้นิมนต์พระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระราชกิติสุนทรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7อีกรูปหนึ่งครับขอเมตตานั่งเทียบอาสงฆ์ด้านหน้านะครับมีหลวงพ่อพระเจ้าคุณพระเทพปริยัติหลวงพ่อพระเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกหลวงพ่อพระเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์หลวงพ่อพระเจ้าคุณพระราชกิติสุนทรท่านเจ้าคุณพระราชโพธิวรคุณท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนีท่านเจ้าคุณพระราชวิสุทธิเวทีท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีและท่านเจ้าคุณพระวิมลมุนีครับอาสงฆ์นานาจะครบ9พอดีนะครับขอเมตตาในพระมหาเถระการนี้ในการปฏิบัติงานสนองงานแห่งคณะสงฆ์วันนี้จะต้องได้น้อมรับเถระบัญชาแห่งพระมหาเถระเราจะน้อมรับปฏิบัตินะครับในการประกอบศาสนพิธีวันนี้หากพระมหาเถระครูบาอาจารย์มีเถระบัญชาอันใดให้เกล้าได้ประกาศประชาสัมพันธ์โปรดเมตตาแจ้งได้ครับเพราะวันนี้เป็นงานใหญ่ดังนั้นหลายเรื่องหลายพิธีการหลายอย่างจะน้อมรับเถระบัญชาจากคณะสงฆ์นะครับดังนั้นมีเรื่องใดให้เกล้าได้ประกาศประชาสัมพันธ์ลำดับพิธีการอันใดน้อมรับนะครับในเมตตาแห่งพระมหาเถระเพราะพิธีการนั้นค่อนข้างละเอียดเราจะเอาความพร้อมจะเอาความงามความเรียบร้อยเป็นหลักศรัทธาสาธุชนที่อยู่ในเต็นท์ด้านข้างขอให้นั่งที่เก้าอี้รับรองวันนี้จะเป็นครั้งประวัติศาสตร์เป็นครั้งแรกครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราจะได้ร่วมกันสร้างพุทธมณฑลเชียงใหม่นอกจากนั้นวันนี้เราจะได้สร้างพระธาตุเจดีย์พุทธคยาจำลองเนื่องด้วยเจดีย์องค์นี้เป็นพระธาตุจุปีเกิดของผู้ที่เกิดในปีงูเล็กมะสิงเพิ่นบอกว่าสร้างเจดีย์พุทธคยาจำลองไว้ที่พุทธมณฑลเชียงใหม่วันนี้โดยการนำของครอบครัวคุณแม่จันฟองคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วท่านเป็นศิษย์ในพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคละมหาเถระจะได้เป็นประธานการจัดสร้างโดยขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์เป็นประธานศิษย์ของหลวงปู่พระพรหมมงคลดังนั้นทุกอย่างจะเรียบร้อยการก่อสร้างจะงดงามนะครับและการก่อสร้างที่กำลังดำเนินการอยู่ณขณะนี้1อาคารสำนักงานพุทธมณฑลขนาดกว้าง12เมตรยาว16เมตรกำลังได้ทำการก่อสร้างอยู่อันนี้เป็นลำดับที่1เรียกว่าอาคารสำนักงานพุทธมณฑล2จะได้กำลังสร้างอาคารหอประชุมคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่อันนี้เป็นหอประชุมเล็กนะครับขนาดกว้าง12เมตรยาว28เมตรและในตอนนี้จะได้ต้อนรับท่านข้าราชการผู้ใหญ่ท่านพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขผู้รักษาราชการแทนท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ให้เกียรติเดินทางมาถึงเรียบร้อยพร้อมท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พรพิมลวงศ์สุขรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่พร้อมด้วยท่านเจ้าสัววันชัยดุลยธรรมภักดี
แห่งศาลพระพิฆเนศอาเขตเชียงใหม่นะครับวันนี้ได้ให้เกียรติมาพร้อมด้วยคุณสุวรรณีเสือขำอีกท่านหนึ่งแล้วก็รวมไปถึงพ่อเลี้ยงทองใบเปรมประชาขหบดีเชียงใหม่ฐานะบดีวันนี้ได้มาร่วมกันทำบุญใหญ่ที่นี่ทั้งนั้นยินดีต้อนรับครับวันนี้ท่านพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พรพิมลวงศ์สุขท่านเจ้าสัววันชัยดุลยธรรมภักดีคุณสุวรรณีเสือขำและคณะเชิญที่รับรองครับเราจะได้เตรียมความพร้อมนะครับครับซึ่งในการนี้ครอบครัวกิ่วแก้วโดยการนำของคุณเชิดพงษ์และคุณแม่จันฟองได้ต้อนรับท่านผู้มีเกียรติข้าราชการผู้ใหญ่ได้มาพร้อมกันซึ่งจะได้เตรียมประกอบพิธีการเราจะสร้างประวัติศาสตร์ไปด้วยกันนะครับครอบครัวแต่ละสายแต่ละคณะร่วมด้วยช่วยกันวันนี้จะสร้างประวัติศาสตร์ว่าเราได้สร้างพุทธมณฑลเชียงใหม่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอดอยหล่อดังนั้นจะเป็นพุทธมณฑลที่ยิ่งใหญ่และงดงามจะเป็นสถานที่แห่งพระพุทธศาสนารุ่งเรืองในจังหวัดเชียงใหม่ดังนั้นในสถานที่นี้จะเป็นสถานที่เราพุทธศาสนิกชนชาวพุทธจะได้ใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดในพุทธมณฑลแห่งนี้อาคารสำนักงานพุทธมณฑลขนาดกว้าง12เมตรยาว16เมตรนี่เป็นหลังที่1หลังที่2เป็นอาคารหอประชุมคณะสงฆ์เชียงใหม่ขนาดกว้าง12เมตรยาว28มูลค่าการก่อสร้าง2หลัง5,555,890จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเช่นเครื่องปรับอากาศ15ตัวโต๊ะประชุม60ตัวเก้าอี้180ตัวโต๊ะหมู่บูชาผ้าปูโต๊ะเครื่องเสียงระบบเสียงในห้องประชุมคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์โปรเจคเตอร์ขยายภาพอุปกรณ์สำนักงานประมาณมูลค่า7ล้านนะครับนอกจากนั้นจะสร้างหอฉันขนาดกว้าง12เมตรยาว40เมตรเป็นหอฉันสำหรับรับรองพระสงฆ์4,730,000 บาทตอนนี้ครอบครัวกล่ำพินิจจากอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเจ้าภาพน้อมนำถวายส่วนหนึ่งในการนี้เราจะร่วมด้วยช่วยกันโมทนาสาธุให้แก่คณะเจ้าภาพทุกสายและเจดีย์ในวันนี้ก็จะเป็นเจดีย์ของครอบครัวคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วและคณะศิษย์ในหลวงปู่ทองได้สร้างเจดีย์จำลองประจำปีเกิดหรือว่าจุพระธาตุตามแบบล้านนาไว้หลาย10แห่ง20-30แห่งที่เราสร้างกันมาตามปฏิปทาตามรอยหลวงปู่ทองดังนั้นคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วได้สร้างหลายเจดีย์แม่จันฟองและครอบครัววงตระกูลกิ่วแก้วบริษัทเพชรอินทรีย์ทรานสปอร์ตเหมรัตน์ทรานสปอร์ตสร้างไว้หลายแห่งดังนั้นคุณเชิดพงษ์จึงนำบุญทุกแห่งและสร้างเจดีย์ไว้ทุกที่ถวายเป็นพุทธบูชาผมยังกล่าวกับคุณเชิดพงษ์ว่าภูมิใจยังไงเมื่อสร้างเจดีย์เสร็จแล้วแต่ละวัดได้จัดประเพณีสงน้ำพระธาตุทำให้ก่อเกิดอริยประเพณีเกิดขึ้นสืบสารวัฒนธรรมประเพณีล้านนาเกิดขึ้นเพราะมีบารมีองค์พระธาตุเจดีย์คุณเชิดพงษ์ท่านได้สร้างและภูมิใจมากๆนะครับเป็นบุญใหญ่ดังนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลรับทราบโดยญาณวิถีคงจะปลื้มปิติในสัมปรายภพวันลูกศิษย์นั้นท่านมีความกตัญญูกตเวทิตาบัดนี้เจ้าหน้าที่สัพพทนทุกหลังเตรียมความพร้อมเราจะเตรียมถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมรักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับเดินทางใกล้มาถึงเขตอำเภอดอยหล่ออีกประมาณ10นาทีจะถึงนะครับขอเจ้าหน้าที่สัพพทนพร้อมครับ
และบัดนี้เชิญ อย่างนั้นประจวบเชิญคุณเชิญผมครับบัดนี้เชิญท่านพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขท่านรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พรพิมลวงศ์สุขรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่พร้อมด้านหน้าครับคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วและคณะเตรียมถวายการต้อนรับหลวงพ่อพร้อมด้วยท่านเจ้าสัววันชัยดุลยธรรมภักดีและรวมไปถึงพ่อเลี้ยงทองใบและก็บรรดาคณะครอบครัวกิ่วแก้วเตรียมถวายการต้อนรับเบื้องหน้าโดมพิธีครับทดสอบ1 2ทดสอบ1 2 3ทดสอบรับจบทุกงานครับมา ครับวันนี้ในนามคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่คณะสงฆ์จังหวัดลำพูนคณะสงฆ์ทุกรูปได้เตรียมถวายการต้อนรับครูบาพระมหาเถระอันมีท่านเจ้าภาพคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วท่านพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขผู้ช่วยศาสตราจารย์พรพิมลวงศ์สุขและก็ครอบครัวกิ่วแก้วจะได้เตรียมถวายการต้อนรับพร้อมโดยท่านเจ้าสัววันชัยดุลยธรรมภักดีท่านทวัชชัยอุบลพิทักษ์ท่านวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้อำนวยการอารีพันจันทร์ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ด้วยพร้อมด้วยคณะข้าราชการอันมีท่านสิทธิชัยตรีสินสัตย์รักษาการท่านนายอำเภอดอยลอท่านวัฒนาบุญธรรมช่วยท่านนายอำเภอสันปะตองและท่านชลิตทิพย์คำท่านนายอำเภอหางดงเชียงใหม่ในส่วนของหัวหน้าส่วนราชการที่จะเตรียมความพร้อมเบื้องหน้านะครับเดี๋ยวอีกประมาณ7 นาทีรถของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเจ้าวัดวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพจะได้เมตตาเดินทางถึงณมณฑลพิธีของพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ครับเตรียมถวายการต้อนรับให้ยิ่งใหญ่พิธีการวันนี้สำคัญยิ่งนักทุกอย่างจะพร้อมเพรียงครูบาอาจารย์พระสงฆ์เมตตาศรัทธามาพร้อมทุกอย่างก็จะน้อมเข้าสู่พิธีการอันสำคัญนะครับเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่เราเหล่าชาวพุทธเชียงใหม่จะต้องได้ช่วยกันทำนุบำรุงและจันลงไว้ซึ่งพระศาสนาจะรุ่งเรืองในจังหวัดเชียงใหม่เหล่าพุทธบริษัทต้องช่วยกันนะครับเอาโอเค
อาจารย์สายันประสานนิดหนึ่งครับและนอกจากนั้นในขณะนี้ครับท่านสสนเรศ ธรรมรงค์ทิพยคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขต 9นะครับถือโอกาสท่านสสนเรศเตรียมรับหลวงพ่อเลยครับวันนี้เชิญท่านสสนเรศ ธรรมรงค์ทิพยคุณเบื้องหน้าเพื่อจะเตรียมถวายการต้อนรับหลวงพ่อครับครับและนอกจากนั้นวันนี้ท่านพระครูประหลัดธีนวัฒน์ยานสิทธิวทีนำคุณอ้ำอธิชาติชุมนานนท์ศิลปินดารานักแสดงนะครับไปร่วมพิธีการในวันนี้ด้วยยินดีต้อนรับครับคุณอ้ำอธิชาติชุมนานนท์รัตนอุบาสกวันนี้พี่อ้ำเดินทางมาถึงเรียบร้อยครับในขณะนี้ท่านนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ให้เกียรติเดินทางมาถึงณมณฑลพิธีซึ่งในการนี้มีท่านสิทธิชัยตรีสินสัตย์เป็นผู้ให้การต้อนรับท่านธวัชชัยอุบลพิทักษ์และท่านชลิตทิพย์คำท่านวาสนาบุญธรรมช่วยได้เป็นผู้ต้อนรับท่านนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรนะครับวันนี้ท่านสิทธิชัยตรีสินสัตย์รักษาการในอำเภอดอยหล่อท่านวาสนาบุญธรรมช่วยท่านจริยาวงสุวรรณท่านในอำเภอแม่วางเชียงใหม่ท่านชลิตทิพย์คำท่านในอำเภอหางดงท่านธวัชชัยอุบลพิทักษ์นะครับเตรียมต้อนรับครับสวัสดีครับคณะเจ้าภาพเตรียมความพร้อมเราจะเตรียมถวายการต้อนรับพระมหาเถระสู่จังหวัดเชียงใหม่ณพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่อำเภอดอยหล่อคณะสงฆ์ในขณะนี้นะครับมีพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์ท่านเจ้าคุณพระราชโพธิวรคุณท่านเจ้าคุณพระราชกิติสุนทรท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนีท่านเจ้าคุณพระประชานาถมุนีวิปัสสนาธุระและก็หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลพระสังฆาธิการกองงานเลขานุการพร้อมเพรียงกันครับด้านทิศตะวันออกนั้นจะเป็นพระมหาเถระยืนถวายการต้อนรับด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้จะมีข้าราชการผู้ใหญ่มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านสสท่านพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขผู้ช่วยศาสตราจารย์พรพิมลวงศ์สุขท่านเชิดพงศ์กิ่วแก้วท่านเจ้าสัววันชัยรุริยธรรมภักดีท่านธวัชชัยอุบลพิทักษ์รวมไปถึงท่านในอำเภอหางดงสันปะตองดอยหล่อแม่วางพร้อมกันที่ด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้และก็ศรัทธาประชาชนทุกคนครับร่วมกันถวายการต้อนรับถือโอกาสขอบคุณท่านนเรศด้วยครับโครงการขุดเจาะน้ำที่จะต้องใช้ในพุทธมณฑลมูลค่าสูงพอสมควรท่านนเรศ ธรรมรงค์ทิพยคุณได้สนับสนุนโครงการขุดเจาะน้ำบาดาลสำหรับใช้ประโยชน์ในที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ครับขอบคุณท่านด้วยได้ให้เกียรติเป็นผู้ดูแลในโครงการนี้นะครับ
ขั้นเวลาก็เดี๋ยวท่านจะเอาคืน ครับในระหว่างที่รอถวายการต้อนรับนะครับวันนี้ขอบคุณในเมตตาหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7วัด7ยอดน้อมถวายร่วม 5,000 บาทขอบคุณสำนักวิปัสสนาโมกขวนารามถวาย500 บาทท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจรุธรรมโมและศรัทธาวัดเจ็ดลิน 3,430 บาทท่านอาจารย์พระจตุรงค์ธรรมวุฒโธวัดอินทาราม 2,111 บาทและท่านสสนเรศธรรมรงค์ที่พยคุณถวายนะครับ200,000 บาทแล้วก็ประสานเจาะน้ำบาดาลพุทธมณฑลเชียงใหม่แล้ววันนี้จะมีท่านพระครูสถิตธรรมาภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอชัยประการวัดป่าแม่แดงพระเจ้าพรหมมหาราชถวายอีก100,000นะครับในพิธีการแล้ววันนี้ท่านอาจารย์ท่านพระครูบัณฑิตธรรมพรว่าที่ท่านเจ้าคุณพระมหาเถระวัดลัทธิวันรองเจ้าคณะอำเภอแม่ริมถวายอีก120,000 บาทครับขอบคุณหลวงพ่อวัดลัทธิวันครูบาขาวด้วยนะครับ รวมด้วยช่วยกันประสานสามัคคีพลังทรัพย์พลังปัจจัยพลังกายนะครับรวมสร้างพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ให้ยิ่งใหญ่พุทธศาสนิกชนจะได้มีสถานที่ที่เกิดประโยชน์โสติผลอย่างสูงสุดรวมด้วยช่วยกันนะครับครับและในขณะนี้เตรียมพร้อมครับทุกอย่างจะอยู่ในอาการอันสำรวมสาธุชนประนมมือขึ้นครับตั้งจิตให้ใสตั้งใจให้ดีน้อมประนมมือขึ้นตั้งจิตให้เป็นสมาธิเราร่วมกันประนมมือนะครับเราชาวพุทธเคารพในพระสงฆ์เราทั้งหลายโปรดยืนขึ้นครับพร้อมกันครับงดงามน้อมประนมมือตั้งจิตให้เป็นสมาธิให้มณฑลพิธีการนี้เงียบเรียบร้อยครับตั้งจิตให้ใสตั้งใจให้ดีนะครับเป็นมงคลต่อพวกเราท่านทั้งหลายบัดนี้น้อมถวายความเคารพและถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมผู้รักษาการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานครโปรดเมตตาเดินทางมาถึงณพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นภาพที่งดงามเป็นภาพที่เรียบร้อยเป็นภาพประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ของเชียงใหม่บัดนี้คณะสงฆ์พร้อมทุกรูปสาธุชนพร้อมทุกท่านนะครับงดงามเป็นระเบียบแบบแผนไม่ขาดแคลนซึ่งศรัทธาเราต่างน้อมใจบูชาพระรัตนตรัยณพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ครับหลวงพ่อเมตตามาเป็นประธานพิธีการก็จะงดงามเรียบร้อยสมบูรณ์ทุกอย่างการนี้ท่านนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านพลตำรวจโทประจบวงศ์สุขผู้รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยคุณเชิดพงศ์กิ่วแก้วเจ้าภาพสร้างเจดีย์ท่านสสนเรศธรรมรงค์ที่พยคุณนะครับท่านธวัชชัยอุบลพิทักษ์ท่านเจ้าสัววันชัยดุลยธรรมภักดีเข้าถวายความเคารพครับร่วมด้วยช่วยกันครอบครัว
ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พรพิมลวงสุขอยู่ด้านในกับคุณแม่จันฟองและคณะครับครอบครัวกิ่วแก้วถวายการต้อนรับข้างในนะครับงดงามสาธุชนทุกหมู่เหล่าทุกคนทุกท่านมาพร้อมกันที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่คณะสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลหนเหนือเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนและทุกจังหวัดทุกอำเภอต่างมาพร้อมกันถวายการต้อนรับนี่คือมงคลที่สุดในการก่อสร้างวันนี้บุญบารมีแห่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมผู้รักษาการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญเมตตาครับเป็นประธานในพิธีการก่อสร้างเจดีย์พุทธคยาจำลองเป็นสถานที่สำคัญที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อยู่ในประเทศอินเดียและจำลองมาสู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับพิธีการก็จะยิ่งใหญ่งดงามคณะสงฆ์คณะศรัทธาพร้อมครับเชิญทุกท่านได้นั่งลงที่รับรองเลยครับหาเก้าอี้ที่นั่งนะครับจะได้งดงามครับคุณอธิชาติชุมนานนท์นั่งที่รับรองด้วยนะครับร่วมด้วยช่วยกันวันนี้บุญกุศลจะเกิดขึ้นและการนี้ด้วยความพร้อมนอบน้อมและความเคารพในพระมหาเถระ9รูปที่เราจะได้กราบรัตนาเข้าเทียบอาสงฆ์นะครับวันนี้อันดับแรกเบื้องต้นกราบรัตนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมผู้รักษาการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานครโปรดเมตตาเป็นประธานจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยด้านหน้าโต๊ะหมู่บูชาสาธุชนน้อมประนมมือขึ้นครับวันนี้เราไหว้นะครับสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจตั้งจิตให้เป็นสมาธิครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมผู้รักษาการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญโปรดเมตตาจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยแล้วหลังจากนั้นจะจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยด้านหน้าภาพถ่ายของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7อดีตเจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองครับสาธุชนน้อมประนมมือขึ้นนะครับหลวงพ่อโปรดเมตตาเป็นประธานจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยเป็นเบื้องต้นเป็นอุดมมงคลเป็นมหามงคลในการนี้จากนั้นจะได้เมตตาจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยเบื้องหน้าภาพถ่ายของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7อดีตเจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารหลวงปู่นำสร้างเสนาสนะที่ใดๆที่นั้นสำเร็จทุกประการขอบารมีของหลวงปู่ปกเกล้าปกเกตเราพุทธศาสนิกชนการก่อสร้างพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่จะพลันสำเร็จครับหลังจากนั้นหลวงพ่อจะเมตตานั่งเทียบอาสงฆ์ครับหลวงพ่อเมตตาเป็นประธานในพิธีการอันสำคัญและต่อจากนั้นจะเป็นการจุดเทียนมหามงคลอันตั้งไว้เบื้องหน้าของพระพุทธปฏิมากรเทียนมหามงคลด้วยความเคารพจะได้เรียนเชิญพระผู้มีเกียรติดังต่อไปนี้ครับเล่มที่1ขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขผู้รักษาราชการแทนท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พรพิมลวงศ์สุข
รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้ประคองเทียนชนวนจุดเล่มที่1เบื้องหน้าครับสาธุชนน้อมประนมมือไว้นะครับตั้งจิตให้ใสตั้งใจให้ดีบารมีจะเกิดขึ้นแก่พวกเราทุกคนเจ้าภาพแต่ละสายแต่ละคณะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเล่มที่2ด้วยความเคารพในการนี้เชิญท่านนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้ขอพ่อเมืองเชียงใหม่นำทำการใดทุกอย่างก็จะสำเร็จสำฤทธิ์ผลทุกประการดังนั้นวันนี้ขอท่านนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรพ่อเมืองเชียงใหม่น้อมจุดเล่มที่2นะครับเล่มที่3เรียนเชิญท่านนเรศธรรมรงค์ทิพยคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขต9ท่านได้เป็นผู้ดูแลเป็นประธานโครงการในขุดเจาะน้ำเพื่อจะได้ใช้ในการก่อสร้างรวมไปถึงใช้สอยสาธารณประโยชน์ต่อพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ขอท่านนเรศธรรมรงค์ทิพยคุณครับเล่มต่อมาเรียนเชิญคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วประธานการจัดสร้างเจดีย์พุทธคยาจำลองเป็นเจ้าภาพแห่งบริษัทเพชรอินทรีย์ทรานสปอร์ตเขมรัฐทรานสปอร์ตเป็นขหบดีทานนบดีผู้ยิ่งใหญ่ศิษย์ในพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลครับทุกอย่างสำเร็จครับเจดีย์องค์นี้จะสร้างสำเร็จแล้วเสร็จโดยเร็วพลันจะน้ำเดชเชิญคุณพฤกษาทิติทาวินโชคน้อมจุดเทียนมงคลเล่มถัดไปคณะนี้ทุกที่ที่คุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วสร้างเจดีย์จะมีรายชื่อรายนามของคณะเจ้าภาพจัดสร้างอยู่บุญสำเร็จแล้วหลายที่ครับจากนั้นได้เชิญท่านทันตแพทย์พงษ์เพชรกิ่วแก้วน้อมจุดเทียนเล่มถัดไปด้านหน้านะครับคุณพฤกษาทิติทาวินโชคท่านทันตแพทย์พงษ์เพชรกิ่วแก้วตั้งใจแล้วทุกอย่างก็สำเร็จทุกวัดนะครับจากนั้นได้เชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรปินทยารัตนอุบาสิกาผู้ยิ่งใหญ่ขาดไม่ได้สำคัญยิ่งครับวันนี้ต้องมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรปินทยาน้อมนำพาให้บังเกิดความเป็นสิริมงคลขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรปินทยาด้วยครับท่านใจดีจากนั้นได้เชิญคุณน้ำเพชรกิ่วแก้วครับสร้างบุญทุกที่บารมีทุกแห่งร่วมด้วยช่วยกันลูกหลานแม่จันฟองขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรปินทยาครับคุณน้ำเพชรน้อมสักการะเล่มที่8และเล่มที่9คุณเกษราบุตรบัวครอบครัวแห่งการทำบุญวันนี้หลานด้วยรุ่นแม่จันฟองเป็นรุ่นที่1รุ่นของคุณเชิดพงษ์เป็นรุ่นที่2ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรปินทยาก็ดีแล้วก็รุ่นของคุณพงษ์เพชรกับคุณน้ำเพชรเนี่ยเป็นรุ่นลูกและยังมีรุ่นหลานที่จะสืบต่อนะครับในการก่อสร้างตลอดกาลเมื่อครบ9เล่มแล้วจากนั้นจะเป็นการจุดเทียนที่ขันสาครน้ำพระพุทธมนต์และประเคนพานธูปเทียนดอกไม้ที่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7เจ้าวาดวัด7ยอดนะครับเรียนเชิญท่านนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรท่านผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่น้อมจุดเทียนที่ขันสาครน้ำพระพุทธมนต์และประเคนพานธูปเทียนดอกไม้ขอสมทานเบญจศีลตามธรรมเนียมล้านนาครับวันนี้ขอท่านพ่อเมืองจุดเทียนน้ำมนต์เป็นอุดมมงคลขอสัพพมิ่งมงคลแห่งพระพุทธขอสัพพมิ่งมงคลแห่งพระธรรมขอสัพพมิ่งมงคลแห่งพระสงฆ์ให้การก่อสร้างในคราวครั้งนี้สำเร็จราบรื่นเรียบร้อยปราศจากอุปสรรคปัญหาทั้งปวงนะครับท่านผู้ว่าประเคนบาตรน้ำมนต์และจะประเคนพานดอกไม้ธูปเทียนแล้วเป็นเครื่องขอสมทานเบญจศีลเชิญท่านผู้ว่าประเคนพานธูปเทียนดอกไม้นะครับอีกพานหนึ่งตามธรรมเนียมของเชียงใหม่เรางดงามครับสาธุเป็นมงคลยิ่งครับคุณเชิดพงษ์สร้างบุญที่ไหนเราประกอบพิธีที่นั่นให้เรียบร้อยงดงามตลอดมาและตลอดกาลขอบพระคุณครับ
ต่อจากนี้ไปจะกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมทานศีลณบัดนี้อิมินาสกการะนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกการะนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกการะนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเมรยะ
มัจจะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุสาธุสาธุลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นการน้อมนำถวายเครื่องสักการะต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมผู้รักษาการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญประธานสงฆ์ครับลำดับที่หนึ่งก้าวกราบพระนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเจ็ดผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่เข้าน้อมถวายเครื่องสักการะในนามคณะศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเจ็ดอดีตเจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารครับปัจจุบันท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ได้สืบสานปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลในการก่อสร้างในการสร้างบุญทุกแห่งให้เจริญรุ่งเรืองนะครับลำดับที่สองขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขผู้รักษาราชการแทนท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พรพิมลวงศ์สุขรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับวันนี้ท่านเป็นข้าราชการผู้ใหญ่น้อมนำถวายเครื่องสักการะในการนี้เป็นบุญกุศลอันจะได้เกิดขึ้นในการร่วมด้วยช่วยกันก่อสร้างพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่นะครับลำดับจากนั้นครับด้วยความเคารพในนามของส่วนราชการจังหวัดเชียงใหม่เชิญท่านนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับคณะศรัทธาประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่เมืองเชียงใหม่เป็นเมืองแห่งพระพุทธศาสนารุ่งเรืองมาช้านานพุทธบริษัทเอาใจใส่การพระศาสนาพุทธมณฑลเชียงใหม่แห่งนี้จะเจริญวัฒนาด้วยศีลธรรมจรรยาของเชียงใหม่รวมด้วยช่วยกันเจริญต่อไปนะครับต่อไปเรียนเชิญท่านสสนเรศธรรมรงค์ทิพยคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขต 9น้อมถวายครับการน้ำขุดเจาะน้ำที่จะต้องใช้ในที่นี้ท่านดูแลสนับสนุนเพราะน้ำนั้นสำคัญนะครับเป็นทรัพยากรที่ต้องใช้หลักต่อจากนี้ไปจะเป็นคณะเจ้าภาพผู้จัดสร้างเจดีย์พุทธคยาจำลองลำดับที่หนึ่งเชิญคุณเชิดพงศ์กิ่วแก้วขอเรียนเชิญท่านครับสร้างเจดีย์สร้างวัดวาอารามหลายแห่งตามรอยหลวงปู่พระพรหมมงคลทุกที่บารมีหลวงปู่รักษานะครับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรปิ่นพยาท่านจะได้น้อมถวายเครื่องสักการะในลำดับต่อไปครับพุทธคยาจำลองจะเกิดขึ้นงดงามในเมืองนี้ครับจากนั้นด้วยความเคารพเรียนเชิญคุณพฤกษาทิติทาวินโชคเรียนเชิญครับครอบครัวของคุณแม่จันฟองท่านเป็นครอบครัวนักบุญสร้างกุศลผลบุญใหญ่คุณเชิดพงศ์ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรคุณพฤกษาทิติทาวินโชคน้อมถวายครับวันนี้อบอุ่นใจและภูมิใจแทนคุณเชิดพงศ์กิ่วแก้วที่ได้สร้างสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ของเชียงใหม่นะครับเชิญท่านทันตแพทย์พงษ์เพชรกิ่วแก้วครับครอบครัวแม่จันฟองท่านสั่งสมบุญมาตลอดบุญเกิดขึ้นตั้งแต่รุ่นบิดามารดามาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานและรุ่นเหลนต่อไปครับของกิ่วแก้ว
จากนั้นเรียนเชิญคุณน้ำเพชรกิ่วแก้วครับคุณน้ำเพชรเป็นโอกาสอันดีวันนี้ได้ดูแลพิธีการร่วมด้วยช่วยกัน ลูกชายลูกสาวตามรอยคุณพ่อตามรอยคุณย่าดังนั้นครอบครัวกิ่วแก้วจึงเป็นครอบครัวแห่งนักบุญโดยแท้ครับเชิญคุณเกษราบุตรบัวเชิญท่านครับสร้างบุญสร้างกุศลสร้างเจดีย์ดุจดังพระเจ้าอโศกมหาราชสร้างพระธาตุเจดีย์ไว้ 84,000 องค์นะครับเชิญคุณกัลยาคำปันจากหลังจากที่คุณเกษราบุตรบัวถวายครับครอบครัวสร้างบุญครอบครัวสร้างกุศลครอบครัวแห่งความสุขวงตระกูลแม่จันฟองกิ่วแก้วบริษัทเพชรอินทรีย์ทรานสปอร์ตเขมรัฐทรานสปอร์ตรุ่งเรืองสร้างบุญไว้ยิ่งใหญ่นักนะครับและยังมีปณิธานสร้างต่ออีกหลายวัดไม่หยุดยัง้งแต่วันนี้มาสร้างที่พุทธมณฑลเชียงใหม่ให้ยิ่งใหญ่วัฒนาต่อจากนั้นจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการนะครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการอารีพันจันทร์ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่น้อมถวายเครื่องสักการะครับวันนี้ท่านผู้อำนวยการอารีพันจันทร์และจะขอปิดท้ายด้วยท่านทวัชชัยอุบลพิทักษ์ท่านวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ครับน้อมถวายแล้วหลังจากนี้จะเป็นการมอบพระบัญชารวมไปถึงมอบตราตั้งในส่วนของพิธีการนี้จะเป็นการอ่านพระบัญชาและอ่านตราตั้งจะได้ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการอารีพันจันทร์ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้อ่านพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชและอ่านในส่วนของตราตั้งต่างๆและจะนิมนต์พระสงฆ์เข้ารับพระบัญชารวมถึงตราตั้งจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมผู้รักษาการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเป็นลำดับต่อไปครับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอที่ 21/2567 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 3 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 28 พ.ศ. 2546 แก้ไขเพิ่มเติมกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 24 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 และตามมติมหาเถรสมาคมในการประชุมครั้งที่ 1/2567 เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2567 จึงแต่งตั้งให้พระครูอดุลธรรมโสภิต สิงห์วรจันทสุวรรณโนอายุ 76 พรรษา 56 วิทยาฐานะนักธรรมเอกวัดปทุมมาวาดตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่รองเจ้าคณะอำเภอฝางเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอฝางขอเจิญถึงความเจริญงอกงามไพบูรณ์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลและนานเทินแต่งตั้งณวันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2567 สมเด็จพระอริยวงศาคตยาน สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลที่ 1, 23, 24, 29, 30, 31, 32 ทับ 2567 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 3 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 28 พ.ศ. 2546
แก้ไขเพิ่มเติมกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 24 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 และตามมติมหาเถรสมาคมในการประชุมครั้งที่ 11/2567 เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2567 จึงแต่งตั้งพระสังฆาธิการจำนวน 7 รูปให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลดังนี้ 1. พระครูสังวรธรรมนันท์ บุญปันธรรมนันโท อายุ 72 พรรษา 52 วิทยาฐานะนักธรรมเอกวัดแม่สูนตำบลแม่สูนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เจ้าคณะตำบลแม่สูนเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลแม่สูน 2. พระครูศิลขันธ์สังวรประโยชน์รักิตสีโลอายุ 72 พรรษา 51 วิทยาฐานะนักธรรมเอกวัดหางดงตำบลหางดงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่เจ้าคณะตำบลฮอดเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลฮอด 3. พระครูสุคนบุญญากรพรชัยกตปุญโญอายุ 65 พรรษา 43 วิทยาฐานะนักธรรมเอกวัดคันธวาสตำบลสันติสุขอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เจ้าคณะตำบลสันติสุขเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลสันติสุข 4. พระครูอภิวัตรสวัสดิการสวัสดิ์วัตตโนอายุ 62 พรรษา 30 วิทยาฐานะนักธรรมเอกวัดห้วยรินตำบลช่างเคิงอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เจ้าคณะตำบลช่างเคิงเขต 1เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลช่างเคิงเขต 1 5. พระครูปิยกิจปรีชาเปสโรอายุ 56 พรรษา 36 วิทยาฐานะนักธรรมเอกวัดฟ้าหลังตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต 2เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต 2 6. พระครูสถิตสารคุณณรงค์ศักดิ์ถิตสาโรอายุ 61 พรรษา 42 วิทยาฐานะนักธรรมเอกพุทธศาสตร์บัณฑิตวัดหนองผาขาวตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลน้ำดิบ 7. พระครูอุดมคุณวัฒน์ประสงค์ธรรมจารีอายุ 74 พรรษา 54 วิทยาฐานะนักธรรมเอกวัดแม่ป๊อกตำบลศรีวิชัยอำเภอลี้จังหวัดลำพูนเจ้าคณะตำบลศรีวิชัยเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลศรีวิชัยขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูรณ์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลและนานเทอญแต่งตั้งณวันที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 สมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกมติมหาเถรสมาคมครั้งที่ 2/2560 สำนักงานเลขาธิการมหาเถรสมาคมมติที่ 79/2560 ว่าด้วยเกณฑ์การปฏิบัติเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนพัดยศสมณศักดิ์ให้ตรงกับตำแหน่งของพระครูสัญญาบัตรตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 24 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการเพื่อให้พระสังฆาธิการรูปนั้นได้มีการถือครองพัดยศให้ตรงกับตำแหน่งที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่อันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติทั้งทางคณะสงฆ์และทางราชการได้ถือปฏิบัติเพื่อให้เป็นไปตามสายงานการปกครอง
ของแต่ละตำแหน่งที่ได้รับการแต่งตั้งจึงปรับเปลี่ยนพัดยศสมณศักดิ์ให้พระครูพัทรยานวิโรธฉายาพัทรยาโนนามสกุลหน่อตุ้ยอายุ35พรรษา14วิทยาฐานะปริญญาธรรม4ประโยคนักธรรมเอกพุทธศาสตร์บัณฑิตพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตวัดป่างิ้วปัจจุบันมีตำแหน่งในการปกครองคณะสงฆ์เป็นเจ้าอาวาสวัดป่างิ้วตำบลมะขุนหวานอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่เป็นพระครูสัญญบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นโทตำบลมะขุนหวานอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่ขอพระคุณจงรับธุระพระพุทธศาสนาเป็นภาระสั่งสอนช่วยระงับอธิกรณ์และอนุเคราะห์พระภิกษุสามเณรในอารามโดยสมควรขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลและนานเทินแต่งตั้งณวันที่15มิถุนายนพุทธศักราช2567สำนักงานเลขาธิการมหาเถรสมาคมพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่โอทิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัตมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพทานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังจิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพรหมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทามโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตวานลพันตเทปทาคิเนและลำดับต่อจากนี้ไปพระสงฆ์9 รูปจะโปรดเมตตาเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพื้นที่อันจะได้เป็นปฐมฤกษ์วางศิลาฤกษ์ในการก่อสร้างเจดีย์พุทธคยาจำลองเพื่อความเป็นสัพพสิริมงคลต่อไปครับวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายาปริตังรูธรรมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาศายาปริตังรูธรรมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาศายาปริตังรูธรรมังคลังริตวานเมตังสเมตาภทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเกกาเมจรูเปกิริสิขรตเตจันตริเควิมาเนติเประเทจกาเมตรุวนาคเนเกหวัตุมหิเขเตภูมิมาจายันตุเตวาจลธระวิสเมยัคคะคันทัปนากาทิทันตาสันติเกยังโมนิวรวจนังสาทโวเมสุนันโต
ธรรมสวนา กาโลอายัมพัทันตาธรรมสวนา กาโลอายัมพัทันตาธรรมสวนา กาโลอายัมพัทันตาตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังเมตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังเมตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิสัญจทวาระสัญจสาสะเกปัญจปัญญสาเนนามามิสิราสาอะหังเตสังธัมมันจะสังฆัญจะอาทะเรนะนามามิหังนามาการานุภาหันตวาสเปอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิเวนัสสันโตอาเสสัตโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุวิสัตติสาเนนามามิสิราสาอะหังเตสังธัมมันจะสังฆัญจะอาทะเรนะนะมามิหังนามาการานุภาหันตวาสเปอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปินัสสันโตอาเสสัตโตสัมพุทเทนะวุตตรัสสะเทอัฏฐจัตตาลิสะสหัสสะเนนามามิสิราสาหังเตสังธัมมันจะสังฆัญจะทะเรนะนามามิหังนามาการานะหันตาติสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิเวนัสสันโตอาเสสะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากาตัสเสวะเทนิทามหาสังฆัสสะปิเวสุทธาสิรทิเทโนนะโมโอมะตยารัตถัสสะรัตนัตตยัสสะสะทุกขังนะโมโอมะกาติตัสสะนะโมการะปะภาเวนะวิคัจฉันโตปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะสุวัตโตสัพพตานะโมการัสสะเตเจนะวิธิมหิโหมิเตจวานาจะภารานังปันนิตานันจะเสวนาปูจาจะปูจานิยานังเอตัมมังกรามุตตมังเทสาวาโสจะปุเปจะกตัญญูตาการเรนะธัมมัสสวานังเอตัมมังคารามุตตมังอุสัจจัญจะสิปัญจวินัยโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจยาวาจาอิตัมมังมุตตมังมาตาปิโตปัฏฐานังพุทธธารัสสะสังฆาโหอนาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมังกรามุตตมังจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนาวัจจานิกัมมานิเอตัมมังกรามุตตมัง
จะปานาจะสัญญาโมอะปะมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังกะระโมตตัมมังกะระโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกัตตัญโยตานะธรรมัสสวานังเอตัมมังคารโมตตามังขันติจะโสวะจัสสัตตาสัมมานานันจะทัสสนังกาเลนะธรรมัสสะกัจจาคัลลาโมตตามังตะโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคารโมตตามังสโรกธรรมเมหิจิตตังยัสสนากัมปติอาโสกังเวลาชังเขมังเอตัมมังคารมุตตามังเอตาสัพพธรรมปราจิตตาสัพพทาโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังมุตตามันติมังคารสุตตังเอทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตานังปณิตังนาโนสัมมังอติตาถากเตนะอิทัมปิพุทเทรัตานังปณิตังสัจเจนะโสวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยัตถัจคาสกยมุนีนัตเถนะธัมเมนะสมาธิกินเจธัมปิธัมเมรัตานังปณิตังเอเตนะสัจเจวัตเทหุนโตยัมพุทธาเสโทปริวันนาเยสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมโมนาวิทอิธัมเปธัมเมรัตานังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตเทหุนโตยัมโทปริวันนาเยสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมโมนาวิจเตธัมปิธัมเมรัตานังเอเตนะสัจเจนะสุวัตเทหุนโตกัลลาอัตถสัทธังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิโยคานิโหนติเตทักขินนัยยาสุขตัสสะสาวกาอิเตสุนิมหาภัลลาเนเอธัมปิสังเครตานังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตเทโหโตเยสุปยุตตามนะกามิโนโคตัมมัสสะสานามิเตปฏิปัตตาอัมมัตตังวิคัยหลัตถามุทานิโพติงพุญชมานาอิธัมปิสังเครตานังเอเตนะสัจเจนะโสวัตเตหนโตขีนังปุรานังนาวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสสมิงหิชาเวรนหิฉันทานิพันติธีรายะทายัมปติโปอิธัมปิสังเครตานังปณิตังเอเตนะโสวัตถิโหตุสัพพโรกัสสมิงมานาสัมภวายเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยัญจาสัมปทังอเวรังอสัพพตังติทัญจารังยาวัตตาสเวคาตาเมโทเอตังสันติงอติทายาพระมะเมตังวิหารังอิธรรมาโหติตินจาอนุปคัมมาสีลาวานาสัมปันโนกาเมสุเวนยะเกทังนาหิจาตุกบาสยังปุณณเรติติการณิยาเมตังสุตังพุทโธปัมมโนธัมโมปัมมโนสังโฆปัมมนาวันตานิสิริงสัพพานิอหิวิชิกาสัตตะอุณนานาภิสระโพโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกัมมันตุโพตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตันนังสัมพุทธานันติตัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารถิเทวมนุษสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควาตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจัตตังเวติตปโปเตสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุกานิอัฏฐปุริสปุกขลายกวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปะหุนยโยตักขินยโยอัญจริกระนิโยอนุตตรังปุญญเขตังกัสสติอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธปะปะกะโหตุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนโตยันทุนนิเมตตังอวมังโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธปะปะกะโหตุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนโตยันทุนนิเมตตังอวมังกรัญจโยจามนาโตปะปะกะโหตุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนโตทรัตนังโอสัตถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะโสทินานัสสันตุปัฏฐวาสเมนตุเตสกัตตวาธรรมรัตนังโอสัตถังอุตตมังวรังปาลิลาหุปัสสมานังเจนะโสตินานาสันตุปัฏฐวาสเปพยาวุปัสสะเมนตุเตสกัตตวาสังฆรัตนังโอสัตถังอุตตมังวารังอาหุนยังปะหุนยังสังฆเตเจนะโสตสันตุปัฏฐวาสเปโรกาวุปัสสะเมนตุเตนังอัญญังพุทโธเมสรนังวาลังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวาลังสัจจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวาลังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตยามังคลังเกวิชาเตเวเวทังบุตโตลัตตานังพุทธัสสะมังนาทิตัสสะมาสุธีภวันตุเตยังกินจิรัตตานังโลเกวิชาเตทังบุตโตลัตตานังธัมมัสสะมานาทิตัสสะมาสุธีภวันตุเตยังกินจิรัตตานังโลเกวิชาเตเวเวทังบุตโตลัตตานังสังฆัสสะมังสมาโสธีภวันตุเตนาโทหิตายาสัพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตจยันโตโพธิยาโมเลสักกายานังนันเทวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยามังคะเลอภราจิตาปันลังเทสิเสปัทาวิโปคะเรสัพพะโบทานังอคัปปัตโตปโมดติสุนักขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุญิทังริสุปัฏฐกินังกายกัมมังวาจากัมมังปัฏฐกินังปัฏฐกินังมโนกัมมังปณิทิเตปัฏฐกินาปัฏฐกินานาลาพันตเถปัฏฐกิเน
ปัตตาจา นิทุกขพยาปัตตาจานิพยาสุขปัตตาจานิโสกาหุนโตสัพเพปิปานิโนเอตาวาตาจามเหปัตตังปุญญาสัมปัตตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพตาตาหุนโตกัจฉันตุเทวตาคตาสเปพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอระอันตานันจะเตเชขังพันธามิสัพพโสพุทธานังโอปะโตสุขาสัทธัมมเทศนาสุขาสังคัสสะสมกิสัมมกานังตัปโปสุโขคัตติโยตัปปติจายพระมโนสัพพมโหระตังพุทโธตัปปติเตจะสาปรมาราภาสันตุทิปรมังทะนังวิสสาสะปรมายาตินิพพานะปรมังสุขังสาธุสาธุสาธุเป็นอุดมมงคลและมหามงคลยิ่งแล้วบัดนี้พระราชาคณะพระมหาเถระ9 รูปได้เจริญพระพุทธมนต์สมโภชแผ่นศิลาฤกษ์มงคลมณฑลราชวัตรพื้นที่ในที่เราจะได้วางศิลาฤกษ์เป็นปฐมฤกษ์ในการก่อสร้างเจดีย์พุทธคยาจำลองต่อจากนี้ไปนั้นก่อนที่เราจะเริ่มทำการก่อสร้างจะเป็นการกล่าวถวายรายงานต่อหลวงพ่อประธานสงฆ์และรายงานต่อท่านประธานในพิธีเรื่องของการก่อสร้างพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่การนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการอารีพันจันทร์ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้กล่าวรายงานถวายณโอกาสนี้ครับกราบนมัสการพระเดชพระคุณพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมรักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่เคารพอย่างสูงทุกรูปเรียนท่านพลตำรวจโทประจวบวงสุขประธานพิธีฝ่ายคารวาสและคณะเจ้าภาพพุทธศาสนิกชนทุกคนข้าพเจ้านางอารีพันจันทร์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ในนามส่วนราชการประชาชนชาวเชียงใหม่ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมรักษาราชการแทนเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะใหญ่หนเหนือที่เมตตารับอาราธนามาเป็นประธานในพิธีและขอกราบขอบพระคุณพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่เคารพอย่างสูงทุกรูปที่ได้สละเวลามาร่วมงานวางศิลาฤกษ์เจดีย์พุทธคยาจำลองณพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ขอบพระคุณพลตำรวจโทประจวบวงสุขรักษาการรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะเจ้าภาพคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วพร้อมลูกหลานญาติมิตรที่รับเป็นเจ้าภาพสร้างเจดีย์พุทธคยาจำลองไว้ณพุทธมณฑลแห่งนี้เพื่อเป็นศูนย์รวมของชาวพุทธเชียงใหม่และทั้งประเทศพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ได้เริ่มขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2566 จนถึงวันที่ 8 เดือนกุมภาพันธ์ 2567 โดยทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ได้รับแจ้งจากคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่อันมีพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่และรองเจ้าคณะจังหวัดทั้ง5 รูปเจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอจำนวน25 อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ได้นำเสนอที่ประชุมคณะสงฆ์จังหวัดเพื่อร่วมกันพิจารณาขออนุญาตใช้พื้นที่ราชพัสดุของกรมธนารักษ์เนื้อที่190 ไร่
2 งาน 29 ตารางวา ณ บ้านโคกเสือ หมู่ที่ 18 ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ประกอบกับนายนิรัตน์ พงศ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่อำนวยความสะดวกด้านต่างๆเชื่อมประสานงานทุกองค์กรเป็นอย่างดีเพื่อให้สถานที่แห่งนี้เป็นดินแดนของพระพุทธศาสนาเนื่องจากจังหวัดเชียงใหม่มีวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามจิตใจของประชาชนผูกพันกับพระพุทธศาสนาเป็นเวลายาวนานอีกทั้งบรรพบุรุษเจ้าเมืองเชียงใหม่พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ได้วางรากฐานของพระพุทธศาสนาไว้ในจังหวัดเชียงใหม่อย่างมั่นคงจวบจนถึงปัจจุบันเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้สืบสานต่อยอดต่อไปการดำเนินการขออนุญาตใช้พื้นที่จากกรมธนารักษ์ได้ทำงานกันมาอย่างต่อเนื่องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนท้องถิ่นท้องที่กระทั่งถึงวันที่ 22 เมษายน 2567 ทางกรมธนารักษ์โดยนายจำเริญโพธิยอดอธิบดีกรมธนารักษ์ได้ลงนามในเอกสารอนุญาตให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติใช้ที่ดินราชพัสดุแปลงหมายเลขเชียงใหม่ 1669 บางส่วนเพื่อสร้างพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พิจารณาให้ความเห็นให้ใช้ที่ดินแห่งนี้โดยมอบหมายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ทำการแทนในวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ลงนามหนังสืออนุญาตให้ใช้ที่ราชพัสดุหนังสือสำคัญโฉนดที่ดินเลขที่ 9151 พร้อมกันนี้เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 นายนิรัตน์ พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้มอบหมายให้นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ธนารักษ์จังหวัดเชียงใหม่ได้นำเอกสารสำคัญที่ดินถวายคณะสงฆ์ในที่ประชุมเป็นที่เรียบร้อยในการก่อสร้างเจดีย์พุทธคยาจำลองที่จะประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์นี้เป็นกุศลเจตนาของคณะศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณพระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลอดีตเจ้าวาดวัดพระธาตุสีจอมทองวรวิหารอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7เจ้าภาพโดยพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขรักษาการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วพร้อมลูกหลานบริษัทจำกัดเพชรอินทรีย์ทรานสปอร์ตบริษัทจำกัดเขมรัตน์ทรานสปอร์ตบริษัทจำกัดนครหลวงคอนกรีตสร้างไว้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาคุณพระเดชพระคุณพระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลอดีตเจ้าวาดวัดพระธาตุสีจอมทองอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7ให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนเชียงใหม่และใกล้เคียงบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมหามงคลแล้วขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมรักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญพร้อมทั้งขอกราบเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขและภริยาพร้อมคณะเจ้าภาพได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างเจดีย์พุทธคยาจำลองเพื่อเป็นสิริมงคลแก่สถานที่พร้อมกันนี้พระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้เจริญชัยมงคลคาถาต่อไปกราบนมัสการและกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพอย่างสูงครับและในการนี้เจ้าภาพจะเข้าตอกไม้มงคลที่ลานมณฑลวางศิลาฤกษ์ในการนี้กล่าวนิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ได้ถวายการอุปถากดูแลพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมโมลีประธานสงฆ์เชิญท่านประธานในพิธีท่านเจ้าภาพท่านผู้มีเกียรติโดยมีคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วเป็นต้นได้เข้าตอกไม้มงคลที่ในราชวัตรอันเป็นอุดมมงคลท่านพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พรพิมลวงศ์สุข
ท่านนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ท่านนเรศธำรงทิพยคุณ และครอบครัวของคุณแม่จันทร์ฟองกิ่วแก้ว ได้เข้าตอกไม้มงคลอันเป็นมหามงคลยิ่งด้านในราชวัตรณบัดนี้ครับ และในการนี้หลวงพ่อจะเมตตาเจิมแผ่นศิลาฤกษ์พร้อมด้วยไม้มงคลสาธุชนประนมมือขึ้นครับตั้งจิตให้เป็นสมาธิน้อมอธิษฐานคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วจะเป็นผู้ถวายแป้งเจิมและแผ่นทองพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมรักษาการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเจ้าวาดวัดปากน้ำกรุงเทพมหานครจะเมตตาเจิมแผ่นศิลาฤกษ์มหามงคลนี้ศิลาจึงแปลว่าแผ่นหินอันหินนั้นจึงมีน้ำหนักมากศิลาฤกษ์จึงเป็นแผ่นหินที่จานด้วยฤกษ์ตัวลอฤกษ์แปลว่าเวลาดีแปลว่าวันดีแปลว่ายามดีหินนี้จึงมีน้ำหนักมากตั้งไว้ที่ใดมั่นคงที่นั่นเมื่อลมพัดมาแรงเท่าไหร่หินศิลานั้นก็ตั้งมั่นอยู่ณที่นั้นดุจดั่งการก่อสร้างให้มั่นคงแม้นสายน้ำทั้งหลายจะพัดมาแรงเท่าใดหินนั้นก็ไม่ลอยล่องไหลไปกับน้ำก็ยังตั้งมั่นอยู่ณที่นั้นจึงใช้ศิลาคือหินในการวางเป็นปฐมฤกษ์ไว้จึงเป็นฤกษ์เบิกชัยมหามงคลและหลวงพ่อได้เมตตาปิดแผ่นทองมหามงคลแล้วและไม้มงคลทั้งหลายตามโบราณจัดเอาชื่อมงคลนามของไม้ทั้งปวงเช่นไม้ราชพฤกษ์ไม้ชัยพฤกษ์ไม้กันเกลาไม้ทองหลางไม้ทรงบาดาลไม้สีสุกไม้สักทองไม้ขนุนดังนี้เป็นต้นโบราณเมืองเหนือใจชื่อไม้มังกรชื่อที่เป็นมงคลไม้ฮักไม้ใบยมไม้บะโจกไม้บะหนุนไม้สางคำไม้สีสุกดังนี้เป็นต้นตอกลงไปในปฐวีแผ่นดินนี้เมธนีมณฑลให้มั่นคงแล้วจึงจะมีอัญมณีทั้งหลายเป็นต้นว่าเพชรดีทับทิมสีมณีแดงเขียวใสแสงมรกตเหลืองใสสดบุษราคำแดงแก่กำโกเมนเอกสีหมอกเมฆนิลการมุกดาหารหมอกมัวแดงสลัวเพทายสังวานสายไพฑูรย์เจิดจรูนนพรัตน์นี่คืออัญมณีทั้ง9ตั้งไว้แล้วงดงามพระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตาเจิมนะครับและเมตตาให้เป็นมหามงคลเกิดขึ้นหลังจากนั้นไม้มงคลทั้งหลายครอบครัวกิ่วแก้วจะเป็นผู้ตอกไว้และจากนั้นเมื่อตอกไม้มงคลทุกเล่มแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะเมตตาวางก้อนอิฐเมืองเหนือเฮาว่าก้อนดินจีสีทองเงินนาคเป็นมหามงคลให้มั่นคงรากฐานของตึกนั้นคืออิฐรากฐานของชีวิตนั้นคือการศึกษาดังนั้นก้อนอิฐมหามงคลอัญจารไว้ด้วยอักขระอักษรธรรมล้านนาตัวเมืองว่าพุทธชัยยะชัยยะมงคลแห่งพระพุทธธรรมชัยยะชัยยะมงคลแห่งพระธรรมสังฆชัยยะสังฆมงชัยยะมงคลแห่งพระสงฆ์ได้เกิดขึ้นวางเป็นรากฐานนะครับบัดนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะเมตตานำดอกไม้มงคล9เล่มเป็นปฐมฤกษ์ตั้งแต่ทิศมงคล9ทิศตอกไว้มั่นคงชัยยะสถาพรปฐมฤกษ์การก่อสร้างวันนี้จะเป็นไปด้วยความสำเร็จทันสำเร็จทุกประการสาธุชนที่มาร่วมวันนี้ถือเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับตั้งจิตตั้งใจน้อมจิตน้อมใจให้เป็นมงคลยิ่งพระเจ้าสัววันชัยเชิญด้านในราชวัตรครับคุณสุวรรณีเชิญด้านในราชวัตรด้วยครับเดี๋ยวจะได้เตรียมดอกไม้มงคลด้วยจะได้จัดเตรียมไว้ให้มหามงคลจะเกิดขึ้นนะครับรวมด้วยช่วยกันเจ้าภาพแต่ละสายแต่ละคณะ
สาธุชนทุกท่านฤกษ์ดีชัยดีมงคลดีพิธีการดี วันนี้คุณเชิดพงศ์คุณแม่จันฟองท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรปินทยาคุณพฤกษาทิติทาวินโชคท่านทันตแพทย์พงษ์เพชรกิ่วแก้วคุณน้ำเพชรกิ่วแก้วคุณเกษราบุตรบัวคุณกัลยาคำปันพร้อมด้วยวันนี้ท่านพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขดอกไม้มงคลผู้ช่วยศาสตราจารย์พรพิมลวงศ์สุขดอกไม้มงคลท่านนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรดอกไม้มงคลท่านนเรศธรรมรงค์ทิพยคุณดอกไม้มงคลท่านเจ้าสัววันชัยดุลยธรรมภักดีดอกไม้มงคลด้วยนะครับคุณสุวรรณีด้วยเดี๋ยวเข้ามาด้านในเดี๋ยวท่านเจ้าสัววันชัยดอกไม้ด้วยนะครับเป็นมงคลวันนี้เมตตาแห่งพระมหาเถระกองสะบัดชัยกิ่วแลน้อยครับที่จะได้บรรเลงสมโภชเคลื่อนเข้ามาตรงกลางของอาคารโดมเลยครับในขณะนี้เลยครับกองสะบัดชัยกิ่วแลน้อยอำเภอสันปะตองซึ่งเป็นวัดที่คุณเชิดพงศ์ไปสร้างเจดีย์ไว้อีกแห่งหนึ่งนะครับของวัดพระครูโอภาสวรกิจเคลื่อนกองสะบัดชัยมาตรงกลางครับเดี๋ยวเตรียมพร้อมตอนที่พระสงฆ์จะเดินชัยมงคลคาถาเจ้าภาพกำลังตอกไม้มงคลให้มั่นคงลงหลักปักฐานนี่ไม้ลงหลักปักฐานเจดีย์พุทธคยาจำลองจะสร้างขึ้นท่านเชิดพงศ์กิ่วแก้วท่านไปสร้างเจดีย์ปีเปิ้งเมืองเหนือวัจจุปีเกิดจำลองไว้อยู่หลายวัดครบทุกปีเกิดตามบารมีของหลวงปู่ทองอันว่าเกิดปีใจเปิ้งหนูสร้างเจดีย์พระธาตุสีจอมทองเกิดปีเป้าเปิ้งงัวไปสร้างพระธาตุเจ้าจำลองลำปางหลวงเกิดปียีเปิ้งเสือพระธาตุเจ้าจ้อแฮจำลองจากเมืองแพร่โกสัยเกิดปีเมาเปิ้งกระต่ายสร้างพระธาตุเจ้าเจ้แห้งจำลองจากนันทบุรีศรีนครน่านเกิดปีงูเล็กมะเสงในการนี้ปีไส้เปิ้งงูเล็กสร้างพุทธคยาจำลองไว้หลายแห่งแล้วมาสร้างที่เนี่ยครับปีงูเล็กมาสร้างไว้ที่พุทธมณฑลเชียงใหม่จากนั้นได้มาสร้างปีมะโรงงูใหญ่ปีสีพระธาตุพระสิงห์จำลองปีสงาเปิ้งมาสร้างพระธาตุชเวดากองตะก้งวงศาจำลองอยู่หลายวัดปีเม็ดเปิ้งแปะสร้างพระธาตุดอยสุเทพจำลองปีสันพระธาตุพนมบรมเจดีย์จำลองไว้หลายแห่งคือปีลิงปีสันดังนั้นปีเล้าเปิ้งไก่สร้างพระบรมธาตุหริพุนชัยจำลองเรียบร้อยจากนั้นจึงได้สร้างผู้ที่เกิดปีเซตเปิ้งหมาอันนั้นสร้างพระธาตุเจ้าเกศแก้วจุฬามณีศรีมหาธาตุและปีจ้างหรือปีหมูปีกุลบ้านเฮาว่าปีไก่สร้างพระธาตุเจ้าดอยตุงในแม่สายจำลองไว้อยู่หลายแห่งได้สร้างปฏิทินนะครับทำเนียบของการจัดสร้างพระธาตุจำลองไว้อยู่หลายวัดแต่ละปีจะเอาปฏิทินเป็นปักขตืนล้านนาปรากฏชื่อวัดและภาพของเจดีย์รวบรวมไว้ในปฏิทินนั้นว่าปีนี้สร้างกี่แห่งกี่วัดดังนั้นจึงได้สร้างมาตลอดนะครับของเข้ามาในแหมน้อยครับผมเข้ามาต่างๆเลยครับวันนี้จะเตรียมพร้อมท่านผู้อำนวยการอารีพันจันทร์ท่านธวัชชัยอุบลพิทักษ์ครบหรือยังคุณอัจฉริยาน้อมนำครับคุณภัคพิญญาธรรมทาทองสาธุครับขอบคุณครับพันสำเร็จสมปรารถนาทุกประการงานทุกอย่างการก่อสร้างให้สำเร็จแล้วเสร็จโดยเร็วพลันวันนี้เจ้าภาพคุณแม่จันทองแม่จันฟองบอกว่าไหวแน่นอนวันนี้
สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์แม่จันฟองจะอายุยืนสร้างเจดีย์กับลูกกับหลานไปตลอดกาลนะครับคุณแม่จันฟองอธิษฐานนะแม่เนอหลวงปู่สร้างว่าอย่างใดคือแม่จันฟองสร้างไปตลอดกาลอย่างนั้นกับคุณเชิดพงษ์เราจะแปลงพระเจติยธาตุเจ้าไปตลอดกาลทุกที่ทุกวัดให้เป็นที่สักการะของมนุษย์ชนคนเทวดาทั้งหลายครับท่านพระครูประหลัดธีนวัตรวัดยางกวงวันนี้คุณเชิดพงษ์มาว่าขอท่านพระครูประหลัดธีนวัตรตอกไม้มงคล1 เล่มด้วยจะเป็นมงคลนะครับเพราะว่าสร้างหลายที่เหมือนกันเจดีย์ดอยฮวกเจดีย์ดอยตุโกเจดีย์สันมหาพลเจดีย์แม่แจ่มสร้างไว้หลายเจดีย์นะครับกล่าวขอกราบในเมตตาธรรมหลวงพ่อพระพรหมโมลีเมตตาวางก้อนอิฐทองมงคลก้อนอิฐเงินมงคลก้อนอิฐนาคมงคลเป็นรากฐานฐานมั่นคงแข็งแรงฐานตั้งมั่นฐานพุทธคยาเจดีย์จำลองเป็นสถานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในที่นั้นในประเทศอินเดียปัจจุบันได้จำลองมาจากอินเดียมารุ่งเรืองในดอยหล่อพุทธมณฑลเชียงใหม่น้อมจิตน้อมใจให้สถานที่มั่นคงสาธุชนที่นั่งอยู่ก็ประนมมือนะครับรับโชครับความมั่นคงรับสิริมงคลรับสิ่งดีรับสิ่งที่จะเป็นชัยมงคลร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ของชีวิตร่วมกันว่าครั้งหนึ่งเราเคยก่อสร้างพุทธมณฑลแห่งนี้ร่วมกันปี 2567 สร้างเจดีย์เป็นปฐมฤกษ์และน้อมนำถวายแผ่นศิลาฤกษ์มหามงคลเจดีย์พุทธคยาจำลองพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่วันนี้เป็นเดือน9เหนือขึ้น9ค่ำเลข929นะครับ9หน้ามหามงคลเป็นวันเสาร์ที่15มีเลข5ในวันเสาร์ก็เป็นเสาร์5มงคลก็ว่าได้ดังนั้นท่านนายอำเภอดอยหล่อก็ชื่นใจท่านนายอำเภอร่วมกันนะครับตอนนี้วางก้อนอิฐมุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอตอนนี้วางก้อนอิฐไปครบน้อมนำครับถวายประคองแผ่นศิลาถวายเลยนะครับกองกิ่วแลน้อยขึ้นแห่เนอสีเสปัทวิโปสาธุสาธุสาธุโมทัติโสนาคาตังสมังคลังโสโหติตังสุขันโนสุโมโหตัวจะสุเยตังพระมจาริสุปตากินังกายกรรมกัมมังปะทาคินังปะทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทาคินานิกัตวานะละพันตัพเทปะทาคิเนสาธุสาธุสาธุ
เจ้าภาพไม่ตอบมันจะเป็นยากันนะเนี่ยตอนที่เขาประชุมไหนก็ได้ครับเชิญที่รับรองเลยครับ ขอบคุณคณะกองสะบัดชัยจากกิ่วแลน้อยอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ได้เฉลิมฉลองสมโภชบัดนี้เชิญท่านคณะผู้มีเกียรติเข้านั่งที่เก้าอี้รับรองนะครับเข้านั่งที่เก้าอี้รับรองก่อนครับเราจะได้มีพิธีการต่อนะครับสาธุชนเจ้าภาพกลับเข้าสู่ที่รับรองยังไม่บันทึกภาพนะครับขอความเรียบร้อยงดงามเข้าสู่ที่รับรองก่อนครับขอบคุณครับเราจะได้กล่าวคำถวายเชิญทุกท่านตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตกัปปิยพันดานิสัปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิกัปปิยพันดานิสัปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีครัตตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเครื่องกัปปิยพันธ์กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับเครื่องกัปปิยพันธ์กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลละนานเทอญสาธุจักเป็นการประเคนถวาย
อันดับแรกในเบื้องต้นในกันพระพุทธด้านหน้าโต๊ะหมู่บูชาถวายเป็นพุทธบูชาขอเรียนเชิญท่านนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้เกียรติเข้าประเคนถวายกันพระพุทธตามธรรมเนียมของเชียงใหม่ถวายเป็นพุทธบูชาครับต่อจากนั้นจะถวายเครื่องทายทานที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมโมลีเชิญคุณเชิดพงศ์กิ่วแก้วรัตนอุบาสกประธานในการก่อสร้างเจดีย์พุทธคยาจำลองน้อมถวายต่อหลวงพ่อประธานสงฆ์นะครับต่อจากนั้นจะเชิญท่านผู้มีเกียรติจำนวน9ท่านถวายที่พระมหาเถระ9รูปที่ได้โปรดเมตตาเจริญพระพุทธมนต์ตามลำดับเรียนเชิญ9ท่านจะน้อมถวายครับดังต่อไปนี้ท่านที่1เรียนเชิญท่านพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขรักษาราชการแทนท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถวายที่หลวงพ่อวัด7ยอดพระอารามหลวงได้เชิญท่านครับรูปที่2เชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พรพิมลวงศ์สุขท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รูปที่2ครับจากนั้นได้เชิญท่านสสนเรศธรรมรงค์ทิพยคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่เขต9ได้เชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรปินทยาได้เชิญคุณพฤกษาทิติทาวินโชคท่านทันตแพทย์พงษ์เพชรกิ่วแก้วคุณน้ำเพชรกิ่วแก้วคุณเกษราบุตรบัวและคุณกัลยาคำปั่นได้เชิญท่านครับขอบพระคุณท่านคณะเจ้าภาพต่อจากนี้ไปจะเป็นการถวายปัจจัยอยู่2คณะนะครับจะเป็นปัจจัยสำหรับร่วมด้วยช่วยก่อสร้างในส่วนของพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่เมื่อถวายปัจจัยต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมโมลีประธานสงฆ์แล้วหลวงพ่อจะเมตตามอบปัจจัยทั้ง2ส่วน2คณะนี้ให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารในการดำเนินการจัดสร้างก่อสร้างพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปนะครับส่วนที่1นิมนต์ท่านพระครูสถิตธรรมาภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอชัยประการเจ้าวาดวัดป่าไม้แดงพระเจ้าพรหมมหาราชน้อมนำปัจจัยส่วนของคณะสงฆ์อำเภอชัยประการและสาธุชนชัยประการในบารมีท่านพระครูสถิตธรรมาภิรักษ์ถวายก่อสร้างร่วมก่อสร้างพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ 100,000 บาทต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมโมลีครับและหลังจากนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์จะเข้าน้อมรับหลังจากที่2คณะถวายทั้งหมดนะครับลำดับที่1อนุโมทนาสาธุคณะสงฆ์ชัยประการ 100,000 บาทครับสาธุกราบในเมตตาท่านพระครูสถิตธรรมาภิรักษ์เจ้าวาดวัดป่าไม้แดงพระเจ้าพรหมมหาราชเจ้าคณะอำเภอชัยประการลำดับที่2ท่านนเรศธรรมรงค์ทิพยคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขต9จะน้อมถวายปัจจัย 200,000 บาทครับร่วมในการจัดสร้างในคราวครั้งนี้ 200,000 บาทน้อมถวายอนุโมทนาสาธุขอบพระคุณครับจากนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์ดร.รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจะน้อมรับมอบดำเนินการก่อสร้างต่อไปรวมอนุโมทนาสาธุท่านสำเร็จงดงามครับลำดับต่อจากนั้นจะเป็นการลงนามเซ็นสัญญาว่าจ้างการก่อสร้าง2ส่วน
การก่อสร้างส่วนที่หนึ่งเป็นหอฉันขนาดกว้าง12 เมตรยาว40 เมตรในมูลค่าการก่อสร้าง4,730,000 บาทในเมตตาบารมีธรรมแห่งหลวงพ่อพระครูอมรธรรมทัศน์เจ้าวาดวัดพันอ้นเมืองเชียงใหม่ส่วนที่สองจะเป็นเวชกูฎีห้องน้ำโดยท่านพระครูประหลัดธีนวัฒน์ญาณสิทธิวาทีเจ้าวาดวัดยางกวงพร้อมด้วยคุณอธิชาติชุมนานนท์ศิลปินดารานักแสดงจะจัดสร้างห้องน้ำอีก1,500,000 บาทจะลงนามเซ็นสัญญาการว่าจ้างในที่นี้กราบพระนาท่านพระครูอมรธรรมทัศน์และท่านพระครูประหลัดธีนวัฒน์ญาณสิทธิวาทีพร้อมด้วยคุณอธิชาติชุมนานนท์ครับและการนี้นิมนต์ท่านพระครูสาธุกิจจานันท์เจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยน้อยได้เป็นพยานนะครับในการนี้ในการเซ็นว่าจ้างครับมหามงคลจะได้เกิดขึ้นต่อหน้าที่ประชุมสงฆ์ทั้งปวงสาธุชนทุกท่านพร้อมกันในมณฑลนี้นะครับจำนวนเงิน4,730,000 บาทเป็นหอฉันกว้าง12 เมตรยาว40 เมตรครอบครัวกล่ำพินิจจากอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีในบารมีท่านพระครูอมรธรรมทัศน์วัดพันอ้นเมืองเชียงใหม่ห้องน้ำวันนี้ท่านพระครูประหลัดธีนวัฒน์ญาณสิทธิวาทีเจ้าวาดวัดยางกวงคุณอธิชาติชุมนานนท์ศิลปินดารานักแสดงพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์วัดยางกวง1,500,000 บาทนายช่างลงนามที่จะได้เป็นผู้รับการว่าจ้างให้ดำเนินการก่อสร้างให้สำเร็จแล้วเสร็จโดยเร็วพลันจะเป็นสาธารณประโยชน์ที่สุดทุกอย่างการก่อสร้างสำเร็จแน่ครับ1หอฉันลงนามวันนี้2วันนี้เจดีย์พุทธคยาลงหลักปักฐานวางศิลาฤกษ์ครอบครัวกิ่วแก้วโดยคุณแม่จันฟองเป็นประธานในวันนี้3ห้องน้ำท่านพระครูประหลัดธีนวัฒน์ลงนามว่าจ้างในช่างในวันนี้4ท่านนเรศถวายปัจจัย200,000ไว้ให้ในช่างขุดเจาะน้ำในวันนี้น้ำก็จะไหลชุ่มเย็นสำหรับในที่นี้มณฑลพุทธมณฑลเชียงใหม่โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็จะดำเนินการได้ประสานเรียบร้อยท่านได้ประสานเรียบร้อยทุกอย่างสำเร็จครับกราบในเมตตาทุกส่วนนะครับกราบในเมตตาหลวงพ่อพระครูอมรธรรมทัศน์ครับตอนนี้หอประชุมกับสำนักงานได้ไปแล้ว 60% อาคารสำนักงานจะกว้าง12 เมตรยาว16 เมตรนะครับหอประชุมขนาดกว้าง12 เมตรยาว28 เมตรมูลค่าการก่อสร้าง 5,555,890 และวัสดุครุภัณฑ์อีก7 ล้านตอนนี้มาละ 60% สำเร็จแน่ๆนะครับวันนี้ให้เจ้าภาพลงนามสักขีพยานลงนามการก่อสร้างวันนี้ท่านเชิดพงษ์กิ่วแก้วลงการก่อสร้างโดยเป็นแผ่นศิลาลากฐานให้เห็นเด่นชัดเป็นสง่าเจดีย์พุทธคยาจำลองลงรากฐานตั้งมั่นไว้ในที่แห่งนี้ครอบครัวแม่จันฟองนะครับสัญญาลงนามคู่ฉบับตั้งไว้ชัดเจนพี่อ้ำถวายปัจจัยต่อท่านพระครูประหลัดธีนวัฒน์ครับอนุโมทนาสาธุนี่ปัจจัยหลั่งไหลมาเรื่อยๆสำเร็จครับการต่อจากนี้ไปก้าวกระผมกราบเรียนอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมผู้รักษาการเจ้าคณะใหญ่หัวเหนือประธานสงฆ์เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาครับ
กับผมขอถวายความเคารพเป็นพระคุณพระเทพปริยัติท่านที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7ท่านเจ้าคุณราชวิสุทธิเวทีท่านรองเจ้าคณะภาค7พระเถรานุเถระทุกรูปที่อยู่ในสมาคมนี้และขอเจริญพรท่านนิวัฒน์พงศิษฐิถาวรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และท่านพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมทั้งญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายทุกท่านวันนี้เป็นวันที่เราท่านทั้งหลายทุกท่านนั้นมีความดีใจมีความอิ่มใจแล้วก็มีกุศลอันสำคัญดูทุกท่านนั้นบรรยากาศอากาศจะบอกว่าร้อนก็ร้อนแต่ว่าใจของทุกท่านทุกคนนั้นเย็นชื่นฉ่ำเพราะอะไรเพราะบุญกุศลที่จักได้กระทำและได้กระทำไปแล้วนั้นเป็นความงดงามเป็นความชื่นบานแห่งหัวใจท่านทั้งหลายที่มาอยู่หน้าที่นี้ไม่ว่าจะเป็นพระเถรานุเถระทั้งหลายของจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงและญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายทุกท่านถ้าจะว่าไปแล้วจากทางสายกลางถนนใหญ่คิดต่อไปว่าแล้วโยมนอกจากท่านผู้ว่านอกจากท่านผู้ช่วยผู้จัดการตำรวจแห่งชาติแล้วนอกจากคณะสงฆ์และคณะศิษย์หลวงพ่อพระพรหมมงคลหลวงปู่ทองที่มังคโลแล้วซึ่งก็ที่ได้แนะนำและได้พูดจาสนทนาก็คือคุณแม่จันฟองกิ่งแก้วคุณเชิดพงษ์กิ่งแก้วท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรปินทยาคุณพฤกษาพิติธาวินโชคทันตแพทย์พงษ์เพชรกิ่วแก้วคุณน้ำเพชรกิ่วแก้วคุณเกษราบุตรบัวเด็กชายพระชรกิ่งแก้วคุณกระยากำปันบริษัทจำกัดเพชรอินทรีย์ทรานสปอร์ตบริษัทจำกัดเขมรัฐทรานสปอร์ตบริษัทจำกัดปูนซีเมนต์นครหลวงบริษัทจำกัดนครหลวงคอนกรีตอาตมาภาพได้พบกับโยมผู้เป็นลูกศิษย์คณะศิษย์ของหลวงพ่อทองหลวงพ่อพระพรหมมงคลโยมก็บอกว่าโยมจะร่วมกับคณะสงฆ์จะร่วมกับชาวจังหวัดเชียงใหม่จัดสร้างเจดีย์อันสำคัญตรงนี้สถานที่ที่อยู่ณที่ตรงนี้อาตมาภาพก็คิดว่าอยู่ไกลอย่างนี้ในฐานะคนอื่นก็คิดว่าคงไม่มีญาติโยมจะมาก็คงไม่มากถึงขนาดนี้แต่ว่าเมื่อเข้ามาสู่บริเวณมาสู่สถานที่ก็ต้องตกใจและก็ต้องภูมิใจพร้อมทั้งดีใจกับโยมที่แจ้งให้ทราบว่าโยมจะเป็นบุคคลที่เป็นบุคคลหลักในการสร้างเจดีย์พุทธคยาเพราะเอ่ยถึงเจดีย์พุทธคยานั้นชาวโลกชาวไทยชาวโลกทุกคนแหละรู้จักทั้งนั้นว่าเป็นอย่างไรในชีวิตของชาวพุทธก็คิดว่าหากว่าชีวิตเรายังมีอยู่
ขอมีโอกาสสักครั้งเถอะได้ไปไหว้เจดีย์พุทธคยาสำคัญอย่างไรล่ะเพราะตรงนั้นแหละเป็นอนุสรณ์สถานอันสำคัญที่ประกาศถึงความมีอยู่แห่งพระศาสนาคือเป็นสถานที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราท่านทั้งหลายก็ต้องขอบคุณพระเจ้าอาโศกที่ท่านทำเจดีย์ศิลปะแบบอินเดียลังกาให้ปรากฏเราท่านทั้งหลายเกิดมาทีหลังพอเห็นเจดีย์พุทธคยานี้เราก็ได้ทราบทันทีว่าอ๋อพระเจ้าตรัสรู้หน้าที่ตรงนี้มีเจดีย์เป็นอนุสรณ์สถานที่ปรากฏคนทั่วโลกคนทั้งโลกก็มองเห็นความสำคัญตรงนั้นแม้แต่เราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันคิดว่าขอครั้งหนึ่งในชีวิตได้ไปไหว้ต้นศรีมหาโพธิ์ได้ไปกระทำบัตรศิลป์ที่เจดีย์พุทธคยาก็ถือว่าเป็นสิริมงคลแห่งชีวิตของเรานั่นเป็นความคิดบางท่านก็ได้ไปแล้วบางท่านฝันยังไม่เป็นจริงแต่ว่าณโอกาสนี้ณเวลานี้ญาติโยมทั้งหลายนะสิ่งที่กล่าวนั้นเป็นความฝันเป็นความตั้งใจแต่สิ่งที่ปรากฏเมื่อสักครู่ญาติโยมก็คงที่จะได้เห็นพระสงฆ์เถรานุเถระทั้งหลายตั้งแต่หลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพปริยัติเป็นต้นพร้อมทั้งคณะสงฆ์ทุกอำเภอก็ว่าได้ทุกอำเภอท่านมาร่วมกันหน้าที่นี้ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดท่านที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดและพระสงฆ์เจ้าคณะอำเภอพระเถรานุเถระทั้งหลายพอทราบว่าจะมีพระมหาเจดีย์พุทธคยาเกิดหน้าที่แดนก็แดนสำคัญแดนพุทธมณฑลทีแรกก็เข้าใจว่าแดนพุทธมณฑลของใครแดนพุทธมณฑลของภาคเหนือทั้งหมดหรือได้รับคำตอบว่าไม่ใช่หรอกเป็นแดนพุทธมณฑลของจังหวัดเชียงใหม่เพราะฉะนั้นก็คิดว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นสถานที่ที่สำคัญที่กว่าจะเป็นแดนพุทธมณฑลนั้นแห่งจังหวัดเชียงใหม่นั้นเป็นดินแดนที่จำต้องเลือกต้องสรรหมายความว่าไม่ใช่แค่คิดก็ได้ไม่ใช่ทุกอย่างนั้นเป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ที่มีค่าเพราะฉะนั้นแล้วจึงจะได้มามิใช่ได้มาโดยง่ายและทุกอย่างนั้นเป็นไปตามความตั้งใจของการคณะสงฆ์มีหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์ท่านเจ้าคณะจังหวัดท่านรองเจ้าคณะจังหวัดและญาติโยมทุกสาธุชนทั้งหลายพระเถรานุเถระทั้งหลายทุกท่านนั้นร่วมกันตั้งจิตตั้งใจว่าตรงนี้แหละจะมีอนุสรณ์สถานสำคัญก็คือเจดีย์พุทธคยาซึ่งบอกแล้วว่าเราเคยฝันและเราเคยหวังว่าจะไปประเทศอินเดียต่อจากนี้ไปนั้นถ้าโยมจะไปก็ได้โยมไม่ไปก็ได้ร่วมกันสร้างตรงนี้อาตมาคิดว่าเสร็จไวกว่าที่เราจะไปประเทศอินเดียอีกเหตุผลก็คือว่าพอเริ่มดำเนินการจากโยมผู้ที่เป็นเจ้าภาพร่วมสร้างอย่างสำคัญคือศิษย์หลวงพ่อพระพรหมมงคลหลวงพ่อตู่ทองโดยนำโดยญาติโยมผู้เป็นเจ้าภาพนั้นแล้วก็ท่านทั้งหลายทุกท่านพอรู้พอทราบว่าจะมีพุทธมณฑลณที่ตรงนี้เป็นแดนของพระสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่เป็นแดนสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นแดนที่ประชุมสงฆ์ญาติโยมต้องเข้าใจนะว่าจังหวัดเชียงใหม่นั้นประหนึ่งว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งทั้งหลายจะบอกว่าของพระศาสนาก็บอกว่าใช่
เพราะจุดเริ่มต้นแห่งความเป็นไปของพระศาสนานั้นกล่าวถึงตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นตรงนั้นแต่ว่าก็กล่าวถึงตรงไหนก็ตรงนั้นแหละแต่ว่าที่ชัดเจนก็คือว่าในเขตภาคเหนือนี้มีสิ่งที่ปรากฏให้เกิดขึ้นหลายสิ่งหลายประการด้วยกันจะปรากฏในประวัติศาสตร์บ้างไม่ปรากฏในประวัติศาสตร์บ้างโดยเฉพาะว่ารอยพระพุทธบาท4 รอยเป็นต้นหรืออื่นๆอีกโยมลองนึกดูซิว่าที่อื่นเขามีไหมไม่มีหรอกแต่ว่าณสถานที่ตรงนี้ของจังหวัดเชียงใหม่นี้สิ่งอันสำคัญของพระศาสนานั้นน่าจะมีครบถ้วนบริบูรณ์โดยประการทั้งปวงเพราะอะไรก็เชื่อแน่ว่าเพราะจิตใจของคนในถิ่นนี้ที่นี้งามสมกับคำว่าถิ่นไทยงามสิ่งที่งามดีๆนั้นดึงดูดสิ่งที่ดีๆทั้งหลายมาแล้วสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนั้นก็ถูกกำจัดออกไปโดยประการทั้งปวงคนภาคเหนือคนจังหวัดเชียงใหม่มีจิตใจงดงามมีวัฒนธรรมงดงามไม่ว่าภาคไหนจังหวัดไหนก็จะยอมรับในวัฒนธรรมอันงดงามของคนเชียงใหม่แม้แต่คำพูดคำจาก็ไพเราะเพราะพริ้งเป็นที่ประทับหูเป็นที่ประทับใจของคนทั้งหลายนั่นหมายความว่าอย่างไรนั่นหมายความว่าสิ่งดีๆงามๆนั้นมาอยู่ณที่นี่ไม่ใช่มึงมีไม่ใช่มึงเกิดโดยเฉพาะในเรื่องของพระศาสนาเป็นเรื่องหลักและเป็นเรื่องสำคัญเชียงใหม่รับวัฒนธรรมของพระศาสนามาเป็นลำดับสืบทอดความเป็นไปเป็นมานั้นอย่างไม่ขาดตกบกพร่องโดยประการทั้งปวงและความงดงามตรงนั้นคนเชียงใหม่แต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ช่วยกันรักษาวัฒนธรรมนั้นจนเป็นความงดงามที่ยกย่องเชื่อถือจนมาถึงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นคำว่าถิ่นไทยงามถิ่นไทยแห่งคนใจดีความดีตรงนั้นแหละที่ปรากฏกับทุกคนนั่นแหละมาสู่ลูกมาสู่หลานลูกหลานทุกคนก็ใจดีวันนี้เราจะสร้างพุทธมณฑลที่จังหวัดเชียงใหม่ญาติโยมทั้งหลายเจดีย์สถานอันเป็นที่สำคัญคือเจดีย์พุทธคยาซึ่งพระเจ้าอโศกมหาราชท่านได้ก่อสร้างเอาไว้นั้นเราก็จะจำลองเจดีย์นั้นเอามาไว้ที่พุทธมณฑลของเหล่านี้คือจังหวัดเชียงใหม่นี้แล้วต่อไปโยมจะทำบุญทำกุศลบำเพ็ญกุศลใดๆก็ไม่ยากก็มาที่สวนหลวงตรงนี้แหละเพียงความคิดเพียงความคำนึงของคณะสงฆ์เมื่อพระเถรานุเถระตกลงใจกันแล้วว่าเอาที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้แหละเป็นสถานที่อันสำคัญก็คือเป็นพุทธมณฑลและแม้จะมีปัญหาและข้อขัดข้องก็ไม่เกินวิสัยแห่งใจอันงามของท่านทั้งหลายใจที่งามใจที่ดีใจที่แช่มชื่นใจที่เบิกบานทุกประการนั้นนำความดีงามมาเกิดขึ้นโดยประการทั้งปวงเพราะถ้าใจดีแล้วความชื่นบานก็เกิดขึ้นถ้าใจไม่ดีความชื่นบานก็หายไปแม้แต่จะพยายามยิ้มแย้มแจ่มใสจะพยายามทำอย่างหนึ่งอย่างใดผลปรากฏว่าความงามที่เกิดขึ้นนั้นก็ไม่เป็นความงดงามที่น่าประทับใจแต่เพราะเป็นชาวเชียงใหม่ที่มีความงดงามเกิดขึ้นทั้งกริยาทั้งอาการทั้งคำพูดทั้งน้ำใจใจงามใจสงบใจเยือกเย็นตรงนี้แหละจึงนำพระศาสนาและรักษาพระศาสนาเอาไว้ได้แม้คณะสงฆ์ได้ตกลงใจว่าที่ตรงนี้เป็นดินแดนพุทธมณฑลญาติโยมทั้งสาธุชนทั้งหลายก็มีดังที่ได้กล่าวไปแล้วนั้นเป็นคณะศิษยานุศิษย์ของพ่อพระพรหมมงคลหลวงปู่ทองและญาติโยมทั้งหลายทุกท่านนั้นก็ช่วยกันจัดช่วยกันสร้างช่วยกันทำไม่ว่าจะเป็นเจดีย์พุทธคยาจำลองก็ดีหรืออาคารการก่อสร้างอื่นใดเป็นหอฉันบ้างหรือเป็นสุขอนามัยบ้างส่วนหนึ่งส่วนใดบ้างก็เกิดขึ้นนั่นเพราะอะไรล่ะ
เพราะการมองเห็นประโยชน์และความเป็นคนดีคนมีน้ำใจของท่านทั้งหลายนั้นช่วยกันคนละไม้ละมือโดยเฉพาะขนงเถรานุเถระแต่ละถิ่นแต่ละตำบลแต่ละอำเภอท่านก็มาพร้อมเพรียงกันพร้อมญาติโยมหน้าที่นี้ชื่นอกชื่นใจดีอกดีใจจังหวัดอื่นเขาจะมีเขาจะพร้อมไม่พร้อมไม่รู้แต่ต่อแต่นี้ไปนั้นจังหวัดเชียงใหม่มีความพร้อมนึกว่าพุทธมณฑลเชียงใหม่นี้ได้ตั้งหลักมานานแล้วผลปรากฏว่าเพิ่งตั้งเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนี่เองเพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าท่านทั้งหลายญาติโยมนั้นใจพร้อมกายพร้อมวาจาพร้อมศรัทธาพร้อมอย่างนี้พอรู้ว่าจะมีพุทธมณฑลตรงนี้ต่างชื่นชมต่างอนุโมทนาและก็ได้เห็นว่าญาติโยมผู้เป็นเจ้าภาพก็ดีญาติโยมทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงข้างหน้านี้ไม่ได้ออกมาแต่ช่วยอาตมาภาพลงหลักปักฐานวางศิลาฤกษ์จะเป็นเจ้าภาพก็ตามและโยมที่ร่วมมาในที่นี้ก็ตามเชื่อแน่ว่าลักษณะที่อาตมาภาพวางศิลาฤกษ์และญาติโยมทั้งหลายท่านผู้ใหญ่ได้วางศิลาฤกษ์ก็เชื่อแน่ว่าใจของญาติโยมทั้งหลายทุกท่านนั้นก็วางศิลาฤกษ์ไปด้วยดูน้อมใจชื่นชมและอนุโมทนาไม่ได้มากระทำกายกรรมก็คือการตอกการวางข้างหน้านี้แต่ใจของท่านนั้นพร้อมแล้วในการที่จะจัดในการที่จะวางนั่นคือจิตเป็นกุศลจิตเป็นกุศลอย่างนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อจิตกุศลเกิดขึ้นแล้วท่านทั้งหลายทุกอย่างเป็นเหมือนเนรมิตเจดีย์พุทธคยากำลังจะเกิดขึ้นและกำลังที่จะเซ็นสัญญาพร้อมทั้งอาคารหอฉันพร้อมทั้งอาคารอื่นๆก็จะเกิดขึ้นนี่คือเพราะน้ำใจและความตั้งใจของท่านน้ำใจนี้มีมาแต่ไหนมีมาแต่อดีตแล้วจากบรรพบุรุษของท่านทั้งหลายนั้นรับมาแต่อดีตแล้วก็สืบทอดสืบต่อกันมาอย่างน่าชื่นชมน่าอนุโมทนาเพราะฉะนั้นอาตมาภาพวันนี้อย่างที่บอกว่าใหม่ๆก็คิดว่ามีแต่โยมที่บอกที่แจ้งว่ามีความมั่นใจมีความมั่นคงมีศรัทธาภาษาทะหลวงพ่อพระพรหมมงคลหลวงพ่อทองจะร่วมกันสร้างร่วมกันทำอาตมาภาพก็คิดว่าวันนี้นอกจากโยมที่ว่านั้นแล้วญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมกันณที่นี้มากมายใจหลายดวงนักมีจิตเป็นอันเดียวกันก็คือว่าจะยกย่องเชิดชูพระศาสนาเพราะพระศาสนาให้ความร่มเย็นเป็นสุขกับเราโดยประการทั้งปวงมีพระท่านทำหน้าที่พระท่านบอกก็มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันศรัทธาภาษาตาของโยมที่มีต่อพระศาสนาและสิ่งที่ทำนั้นทุกอย่างเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ญาติโยมหลายโดยประการทั้งปวงจึงเทใจจึงพร้อมใจกันมาทำมาร่วมกันอย่างน่าชื่นชมอย่างน่าอนุโมทนาอาตมาภาพขอแสดงความชื่นชมยินดีและขออนุโมทนาในความตั้งใจของท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายนั้นเมื่อกี้ด้วยบุญกุศลในการวางหลักปักฐานในการสร้างพุทธมณฑลณที่ตรงนี้สร้างเจดีย์พุทธคยาจำลองณที่ตรงนี้ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้มีจิตใจมั่นคงแจ่มใสจงเป็นผู้มีความมั่นคงในชีวิตมีความมั่นคงในกิจการงานใดๆสิ่งใดก็ตามที่เป็นความดีงามที่เกิดขึ้นขอสิ่งนั้นที่เป็นความปรารถนาจงสำเร็จและมั่นคงเหมือนดังหลักศิลาได้ตอกไว้ด้วยประการทั้งปวงจะคงอยู่มั่นคงแน่วแน่ตลอดกาลและตลอดไปขอโยมญาติโยมทุกท่านนั้นจงเป็นผู้มีความร่มเย็นเป็นสุขในธรรมอยู่ที่ใดไปที่ใดมีความแคล้วคลาดมีความปลอดภัยมีความสวัสดีมีความอุดมสมบูรณ์สุขไม่มีทุกข์ไม่มีเจ็บไม่มีไข้มีแต่ความสมบูรณ์ผลสุขตลอดกาลและตลอดไปเทอญสาธุพระสงฆ์ทั้งนั้นจะเมตตาอนุโมทนาครับ
ยะถาวาริวะหาปุปุราราปริปุเรนติสักการังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุจันโทปนะระโสยถามณีโจติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตะสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิบัดนี้พิธีการอันเป็นมหามงคลทุกประการได้สำเร็จแล้วเสร็จสมปรารถนากับผมในนามคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่กราบนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมหลวงพ่อผู้รักษาการเจ้าคณะใหญ่หัวเหนือเจ้าวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานครได้โปรดเมตตามาเป็นประธานในการนี้นะครับขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านผู้มีเกียรติวันนี้ฝากบอกบุญร่วมด้วยช่วยกันทั้งหอฉันทั้งห้องน้ำสถานีวิทยุ FM 96พระคุณลัทธีนวัดเลยนะครับเนกองสบัดใจกิวแลกองกิวแลแห่เลยขอบคุณสาธุชนทุกท่านนะครับจ้างฟ้อนไปไหนจ้างฟ้อนวัดหลวงจ้างฟ้อนวัดหลวงตั้งแถวตะกลางนี้จ้างฟ้อนวัดหลวงมาตั้งแถวตะกลางหลวงพ่อจะขึ้นรถก็ได้เขาจะส่งครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์จ้างฟ้อนวัดหลวงตั้งแถวตะกลางจ้างฟ้อนกิวแลโตยจ้างฟ้อนวัดหลวงมาเลยครับตั้งแถวด่วนครับตุ้ยมาเอาวะมาเจ้าล่ะทางห้องพิธีเนาะ ครับเจ้าฟ้อนวัดหลวงตั้งแถวครับครับเจ้าฟ้อนวัดหลวงตั้งแถวบินหน้ามาตั้งเพเนอร์ขอบคุณปเลียงทองใบนะครับเนอร์ปเลียงทองใบเปรมประชาขอบคุณหลวงพ่อครับหันหน้ามาตั้งศาสตร์ให้แม่หันหน้ามาตั้งพระเจ้าพระสงฆ์เจ้าฟ้อนวัดหลวงมาพระเจ้าพระสงฆ์ปัจจปิกเขาจะได้ส่งครูบาอาจารย์จะได้ส่งครูบาอาจารย์เตรียมพร้อมขอเสียงปรบมือให้จ้างฟ้อนวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารครับเจ้าหน้าที่บรรเลงเพลงเลยเพลงวัดหลวงจอมทองบรรเลงเลยเนอเพลงวัดหลวงจอมทองขึ้นเลยนะครับเจ้าหน้าที่เปิดเลย
บรรเลงวัดหลวงเลยครับแห่เลยเนอเปิดเพลงเลยวัดหลวงประสานเพลงแล้วเนาะประสานเพลงแล้วอย่างโอเคเปิดเลยนะครับพระธาตุสีจำทองเดี๋ยวกระเดียวคิวแลนน้อยต่อเลยนะครับ